สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อต่อมาเป็นข่าวฝากให้แก้เฟกนิวส์นิดหนึ่งนะคะวันนี้มีการส่งไลน์ข้อความต่อกันทางกลุ่มไลน์ต่างๆนะคะบอกว่าคืนนี้จะมีการขึ้นราคาน้ำมันจำนวน X บาทนะคะซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะทางกบน.ยังไม่ทราบตัวเลขเลยนะคะดังนั้นก็วันนี้ยังไม่ได้มีอะไรเป็นไปตามที่ส่งกันตามกลุ่มไลน์ค่ะถ้ามีการระบุว่าจะมีการขึ้นพร้อมกับตัวเลขใดๆนั้นตอนนี้ยังถือว่าเป็นเฟกนิวส์อยู่ค่ะสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับผมขอบอกนี้ก่อนนะฮะผมเห็นใจคุณโบนัฐฐาโฆษกสบกอย่างยิ่งเลยนะครับคือต้องใช้คำนี้นะฮะเขาบอกเป็นจังหวะนรกจริงๆครับคุณผู้ชมมันจะอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณโบออกมายืนยันว่าไอ้ข่าวที่มีการแชร์กันว่าจะขึ้นราคาน้ำมันลิตรละ3 บาทมันเป็นข่าวปลอมซึ่งณตอนนั้นมันคือข่าวปลอมจริงๆนะฮะแต่หลังจากที่เธอพูดได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าแถลงชั่วโมงกว่าปุ๊บปรากฏว่าราคาจริงออกมา3 บาท 50 สตางค์คุณผู้ชมครับมากกว่าเฟกนิวส์ที่ออกมาก่อนหน้านั้นอีกอันนี้ผมเห็นใจเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ถ้าดูจากคุณโบแล้วเขาพูดข้อมูลณช่วงเวลานั้นคือข้อเท็จจริงอันนี้คือไม่ได้ผิดเลยคุณโบผมขอยืนยันตรงนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้เราอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เธอในความเฟียสหรือความมั่นใจในการแถลงแต่อันนี้ผมเห็นใจเธอจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือ1 ประเด็นแต่อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับช็อกเหมือนกันในขณะที่เราบ่นว่าน้ำมันแพงจนโรงงานบางที่ก็ต้องปิดกิจการคนงานก็ตกงานกันเพียบกลับมีคลิปหลุดฮะคลิปหลุดเข้าใจว่านะครับคุณผู้ชมว่ามันมีเรือของกัมพูชาเรือเขมรเนี่ยกำลังเติมน้ำมันจากเรือที่ติดธงชาติไทยซึ่งเรือที่ติดธงชาติไทยนั้นด้วยความเคารพก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรือไทยจริงหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอทางด้านของกองทัพเรือไปยืนยันก่อนนะแต่มีตัวหนังสือไทยแบบนี้บนเรือแล้วก็มีธงชาติไทยอยู่เป็นการถ่ายโอนน้ำมันจากเรือลำนี้เข้าสู่เรือที่เข้าใจว่าเป็นเรือของเขมรกลางทะเลฮะคุณผู้ชมอ้าวตกลงมันน้ำมันใครอ่ะเอาไปให้ใครอ่ะวันนี้ถกกันอย่างเข้มข้นอย่างแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับท่านแรกครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณจินส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเรามาพูดประเด็นเรื่องของน้ำมันแน่นอนแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ PT ด้วยเพราะมันก็มีข้อมูลออกมาไปเจาะลึกข้อมูลเพิ่มเติมเพราะมันมีผู้ค้านะที่เขาไปซื้อแฟรนไชส์มาอาจารย์แฟรนไชส์ PT อ่ะเขาบอกเดี๋ยวก่อนนะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเราเป็นนักธุรกิจอ่ะเราก็ซื้อแฟรนไชส์มาขายปรากฏกลายเป็นไปมาเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันร้องขอความเป็นธรรมวันนี้รายการเราจะจัดให้นะจัดแบบฉ่ำๆนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ประเด็นแรกก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับกรณีของคุณโบนัฐฐานะฮะคืออย่างนี้ชาวโซเชียลก็แซวกันนะบอกว่าแซวกันบอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นข่าวจริงหนักกว่าข่าวปลอม เพราะในขณะที่ข่าวปลอมบอกว่าน้ำมันมันขึ้น3 บาทใช่ไหมต่อลิตรเนี่ยแต่ข่าวจริงที่ประกาศออกมาในช่วงค่ำกลับขึ้น3 บาท 50 สตางค์ต่อลิตรคืออย่างนี้คุณผู้ชมในช่วงบ่ายก่อนมีการประกาศจริงคุณผู้ชมมันมีการแชร์ข้อมูลในกลุ่มไลน์ไงอันนี้เขาแชร์กันแล้วก็มีแชร์มาถึงผมด้วยนะฮะณตอนนั้นเนี่ยบอกว่าน้ำมันจะขึ้นราคา3 บาททุกชนิดเนี่ยอันเนี้ยและโทษนะดันไปใส่โลโก้ของไทยรัฐนิวโชว์ด้วยคนก็เฮ้ยมันจริงมั้งวะน่าจะจริงมันก็แชร์กันในขณะนั้นในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกสบกนะฮะคุณโบนัฐฐาก็ออกมาแถลงประมาณสัก6 โมงนิด6 โมงเย็นอะช่วงเย็นๆนะอาจารย์6 โมงเย็นนิดบอกว่าเฮ้ยไอ้ข่าวเนี้ยมันไม่จริงนะมันคือข่าวปลอมเป็นเฟกนิวส์และขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือว่าแชร์ต่อเพราะทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ยังไม่ทราบตัวเลขที่แน่ชัดอันนี้เธอพูดถูกเลยนะเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้ถูกไหมเราก็ไม่มีใครรู้ก่อนอะว่าตกลงจะขึ้นหรือลงหรืออะไรยังไงไม่มีใครรู้ซึ่งเธอพูดถูกครับแต่กลายเป็นตลกร้ายผ่านไปแป๊บเดียวฮะช่วงประมาณสักทุ่มเศษจังหวะอาจารย์ศิโรจน์จังหวะนรกจริงๆนะทุ่มเศษมีการปรับขึ้นราคาจริงๆปรากฏว่าดีเซลขึ้นไป3 บาท 50 สตางค์ต่อลิตรเนี่ยทำให้ราคาดีเซลขึ้นไปอยู่ที่44 บาท 24 สตางค์
ต่อลิตรนะฮะคุณผู้ชมโดยมีผลตี5ของวันนี้แหละวันที่ 2 เมษายนส่วนกลุ่มเบนซินครับปรับขึ้นประมาณ1 บาท 20 สตางค์ต่อลิตรนะครับเช่นแก๊สโซฮอล์95เนี่ยก็ขึ้นไปเป็นที่43 บาท 25 สตางค์ต่อลิตรอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองว่าโอ้โหหน้าแตกจริงหรือว่าให้ข้อมูลที่ทำให้ประชาชนมันสับสนหรือไม่คืออันนี้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปเห็นใจเธอแต่เอากันตรงๆครับแนวโน้มที่ราคาน้ำมันจะขึ้นมันมีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เราไม่รู้อาจารย์ศิโรจน์ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจารย์สมฤทธิ์คิดยังไงกับประเด็นนี้ฮะที่มันเกิดขึ้นอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณณัฐฐานะแต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำงานของกบน.หรือเปล่าผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเราต้องแยก2เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่มีคนพูดว่าข่าวจริงหนักกว่าข่าวปลอมเนี่ยนะครับมันก็เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นจริงเพราะข่าวปลอมมันบอกว่าน้ำมันจะขึ้น3ข่าวจริงมันขึ้น3 บาท 50ถูกครับเพราะฉะนั้นก็หนักขึ้นจริงนะครับจริงๆ3 บาทตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าหนักแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับพี่ธงอยู่ที่แกเป็นพวกขนส่งเบอร์เอิญแกเป็นเพื่อนกับพี่ผมเนี่ยครับขออนุญาตเรียกพี่แกก็บอกผมว่าอาจารย์เดี๋ยวมันจะขึ้น3 บาทนะผมก็ถามพี่ธงอยู่ว่าเฮ้ยจริงกับพี่3 บาทนี่ตายเลยนะแกก็บอกว่าก็ไม่รู้อะหวังว่าจะไม่จริงนะครับเราก็ลุ้นกันตอนแรกพอรัฐบาลคุณโบบอกว่าไม่จริงเนี่ยเราก็โล่งอกเพราะเรารู้ว่า3 บาทเนี่ยโกลาหลแน่แล้วผลต่อค่าของชีพจะแรงแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย3 บาท 50ก็มาทีนี้ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับมันแปลว่าเมื่อวานในเหตุการณ์ที่เราต้องจับให้ได้ก็คือว่ามันมีขบวนการที่จงใจจะปล่อยข่าวหรือเรื่องราคาน้ำมันจริงนึกออกไหมครับคือปล่อยข่าวว่าราคาน้ำมันจะขึ้นไป3 บาทแล้วข่าวปลอมเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วมันต้องมีคนได้ประโยชน์จากข่าวปลอมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าไล่ไทม์ไลน์ดูเนี่ยนะครับการประชุมกบน.นะครับเกิดขึ้นนะครับประมาณช่วง6 โมงครึ่งนะครับแล้วก็โฟลว์เรื่องข้อมูลนะครับจากตลาดสิงคโปร์เคยคุยในรายการไปแล้วว่าปิดตรงกับเวลาไทยคือทุ่มหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมื่อก่อนรัฐบาลเขาอ้างว่าเขาประกาศราคาน้ำมัน4 ทุ่มเพื่อรอสิงคโปร์ซึ่งเราเคยคุยในรายการว่าอันนี้ไม่จริงโกหกเพราะตลาดสิงคโปร์มันปิดทุ่มหนึ่งคุณไม่จำเป็นต้องประกาศ4 ทุ่มเพราะฉะนั้นพอรู้ราคาทุ่มหนึ่งนะครับก็มีการเคาะราคาจริงกันประมาณ2 ทุ่มเพราะฉะนั้นขบวนการปล่อยข่าวปลอมเนี่ยมีจริงอย่างแน่นอนนะครับแล้วการทำงานของกบน.เนี่ยผมว่าเขากำลังเจอแล้วแหละว่าไอ้ขบวนการปล่อยข่าวปลอมเนี่ยมันต้องการจะทำกำไรให้กับกระบวนการที่มันมีการกักตุนน้ำมันเนื่องไหมครับเพราะว่าถ้าคุณปล่อยข่าวปลอมว่าราคาน้ำมันมันขึ้นมันก็จะต้องมีคนรีบไปเติมพอมีการรีบไปเติมเนี่ยคนที่กักตุนน้ำมันก็สามารถปล่อยน้ำมันได้ผมว่าเผลอๆคนที่ปล่อยข่าวปลอมนะครับเรื่อง3 บาทเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าคืนนั้นเนี่ยมันจะมีขึ้น3 บาท 50มันเลยปล่อยไปก่อนเพราะมันต้องการรีบปล่อยของเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้นะครับรัฐบาลเขาก็จะเร่งตรวจคนที่กักตุนน้ำมันนะครับแล้วก็มันมีการออกพรก.แล้วมีการใช้อำนาจตามพรก.ฉุกเฉินแล้วปี 2516 ว่าต่อไปนี้การตรวจสอบคนกักตุนน้ำมันจะรุนแรงมากขึ้นเพราะผมว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าการผันผวนน้ำมันแรงนะครับแล้วมันมีคนที่ทำมาหากินแล้วกระบวนการปล่อยข่าวกระบวนการกักตุนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยครั้งใหญ่แล้วนั่นคือปัญหาอาจารย์สงฤทธิ์มีความคิดแสดงความคิดเห็นได้นะกับประเด็นนี้ก็พ่อขาคือพ่อขาคุณทินครับนะครับก็มีของก็ต้องอยากขายแพงยิ่งซื้อมาถูกก็ยิ่งต้องการส่วนต่างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าน้ำมันเนี่ยมันไปผูกไว้กับเงินตราต่างประเทศทั้งหมดนะเขาทิ้งเรียกว่าปิโตรดอลลาร์ใช่ไหมปิโตรดอลลาร์มันก็มีความผันผวนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะนึกว่าอ้าวก็คุณซื้อมาตรงนี้ในราคาแค่นี้แล้วทำไมคุณมาขายในราคาที่มันเพิ่มขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากจะเปรียบเทียบแบบนี้ก็เหมือนเราซื้อทองอ่ะคุณทินเราก็ต้องซื้อขายทุกวันใช่ไหมฮะน้ำมันก็ต้องซื้อขายทุกวันสมมติว่าก่อนหน้านี้คุณทินซื้อมา10 บาทแล้วคุณทินก็บวกกำไรเข้าไปสัก2 บาทคุณทินก็จะขาย12ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นน้ำมันเนี่ยมันขึ้นเป็น20 บาทอย่างเงี้ยคุณทินถ้าจะขาย12 บาทเนี่ยคุณทินขาดทุนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณก็ต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมในราคาที่แพงขึ้น2 เท่าเพราะฉะนั้นการที่การค้าน้ำมันพวกนี้พอมันไปผูกกับราคาตลาดมันก็ต้องเอาราคาณปัจจุบันตรงนั้นนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราขายถูกแล้วเราไปซื้อแพงนั่นคือมันขาดทุนแล้วนะใช่ไหมครับก็เหมือนที่ผมอยากเปรียบเทียบก็คืออย่างทองคุณทินซื้อมา 70,000 แล้วมาวันหนึ่งคุณทินปล่อยมัน 90,000 คุณทินจะขาย 70,000 ไหม
เห็นไหมครับ เพราะว่ามันผูกกับ โอเค อัตราที่มันมีความต่างในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ฮะ เขาถึงเรียกว่าปิโตรดอลลาร์ ครับ นะฮะก็แล้วการควบคุมในเรื่องพวกนี้มันก็ทำลำบาก ก็เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราใช้ล้านแต่เรามีแค่100,000 อืม ในความเป็นน้ำมัน อือฮึ นะฮะเราใช้ล้านแต่เรามีแค่100,000นั่นหมายความว่าเราเอาเข้ามาตั้ง900,000นะ อืม เพราะฉะนั้นพอมันผูกกับตลาดระบบกลไกของตลาดโลกแล้วเนี่ยมันจะมาคิดกลไกภายในประเทศมันก็ลำบาก ครับ นะฮะแล้วโดยวิสัยของการเป็นพ่อค้า อืม พ่อค้าเนี่ยยิ่งชั้นเก็บไว้ได้นาน ฮะ ใช่ไหมครับ รู้ว่ามันจะขึ้นด้วย ใช่ยิ่งรู้ว่ามันจะขึ้น ฮะ คุณโบก็พูดถูกนะ ฮะ ว่ามันเฟกนิวไงเพราะว่าของจริงมัน3.50 บาทใช่ไหมครับก็แสดงว่าไอ้3 บาทมันคือเฟกนิวของแท้ ฮะ แต่ว่าด้วยความเป็นธรรมผมเชื่อว่าคุณโบก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับการตัดสินใจว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ถูก ใช่ไหมครับ ถูก ยกเว้นคนที่อยู่ในวงการพลังงานและน้ำมันอยู่แล้ว นั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะสอดคล้องกับสิ่งที่อาจาร ผม ย์สิโรจน์ ผม พูด เสริมตรงนี้ น่าจะมีคนอยู่ข้างหลัง มันมีคนได้กับคือถ้ามันมีเฟกนิวมันต้องมีคนได้ประโยชน์จากการปล่อยเฟกนิว ถูกครับ ใช่ไหมครับแล้วคนที่จะได้ประโยชน์จากการปล่อยเฟกนิวสูงสุดนะครับก็มีอยู่ 2 กลุ่ม ฮะ กลุ่มที่อยากจะเห็นประเทศไทยโกลาหลจากปัญหาน้ำมันอย่างเงี้ยกลุ่มอย่างเงี้ยมีแน่นอน กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่กักตุนน้ำมันแล้วอยากจะเร่งระบายน้ำมัน เพราะว่าพอรัฐบาลไล่ตรวจคนกักตุนเนี่ยนะครับถ้าคุณ รีบปล่อย ถือน้ำมันเนี่ยมันตายมันต้องรีบปล่อยแล้วอย่าลืมว่าไทมิ่งในการปล่อยเมื่อวานเนี่ยข่าวปล่อยมันเริ่มออกมาประมาณ ช่วง บ่ายสาม ใช่ไหม3 บ่ายสามถ้าคุณทินย้อนไปเนี่ยครับบ่ายสามในทิศทางข่าวนะครับวันนั้นเกิดอะไรนะเวลาวันพุธใช่ไหมฮะวันพุธประมาณบ่ายสามเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาน้ำมันโลกมันลง อ่าฮะ จำได้ไหมมันเป็นช่วงที่ข่าวเรื่องทรัมป์อาจจะหยุด ยุติ ยิงกับอิหร่านมันมา ยุติสงครามที่ผมก็พูดในรายการเมื่อวานเหมือนกัน ใช่เพราะฉะนั้นพอมันเป็นข่าวโมเมนตัมของข่าวเป็นเรื่องทรัมป์อาจจะหยุดยิงกับอิหร่านเนี่ยราคาน้ำมันโลกมันลงพอราคาน้ำมันโลกมันลงเนี่ยมันแปลว่าคนที่กักตุนน้ำมันไว้เนี่ยเห็นแล้วว่าราคาน้ำมันไทยก็จะลงตาม ดังนั้นถ้าคุณกักตุนของไว้ คุณต้องปล่อยข่าวว่าราคาเราจะขึ้น เพื่อที่คนจะได้เร่งรีบซื้อ อันนี้มีเหตุผล อันนี้คือเรื่อง ฟัง เรื่องหลัก เพราะว่าทิศทางข่าวคือราคาน้ำมันลง ฮะ ถ้าเกิดคนเชื่อว่าราคาน้ำมันลงคนก็จะไม่รีบเติม ของก็ต้องกักตุน ฮะ พอของกักตุนปล่อยไม่ได้เนี่ย อ่า ลำบาก ก็รีบไป ต้องรีบปล่อยต้องรีบปล่อย แต่วันนี้ผมว่าวันนี้คนไทยได้บทเรียนจากเหตุการณ์เมื่อวานข้อหนึ่งแล้วนะว่าต่อไปเนี้ถ้ามันมีข่าวเรื่องราคาน้ำมันอะไรก็ตามอย่าไปเชื่อเลย เพราะว่าวันนี้ที่ทางราคาน้ำมันมันเป็นขาขึ้น และมันมีคนทำมาหากิน แก๊งกักตุนน้ำมันและแก๊งปั่นกำไร แก๊งหวังได้ประโยชน์จากความโกลาหลวันนี้ต้องจำไว้เลยว่ากบนต่อไปนี้การประกาศกลางคืนประเภท4 ทุ่มไม่มี เต็มที่คือ2 ทุ่มต้องประกาศ เมื่อวานนี้ทุ่มนิดๆ ใช่ ใช่ไหมคุณโบ ใช่ เมื่อวานนี้ทุ่มนิดๆโบโปรดิวเซอร์นะฮะไม่ใช่โบนัฐานะฮะประมาณทุ่มนิดๆใช่ไหมทุ่มเศษๆ ใช่ นั่นก็คือปกติ ใช่ โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครฟังเรื่องราคาน้ำมันว่ามันมีใครเป็นเทวดามาประกาศว่าจะมีโชว์วงในก่อนทุ่มหนึ่งเนี่ยรู้ไว้เลยว่าคุณเจอเหยื่อข่าวปล่อย โอเค แล้วไล่เช็คได้เลยว่าคนปล่อยข่าวคือแก๊งกักตุนน้ำมันเร่งระบายของ คุณผู้ชมครับ ข่าวการขึ้นราคาอย่างกระทันหันทำให้ประชาชนเข้าไปแห่เติมน้ำมันนะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับ ครับ โอ้โหรถติดในหลายจังหวัดเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นระนองบุรีรัมย์ก็หนักกำแพงเพชรปราจีนบุรีฮะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยนำแกลลอนถังน้ำดื่มอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ศิโรจน์แกลลอนถังน้ำดื่มจริง ๆ มันไม่ปลอดภัยนะฮะแต่ว่าโอเคแหละเขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะเขาเอาไปเติม เด็กปั๊มก็บอกให้นโยบายห้ามเติมนะแบบนี้มันไม่ได้นะไอ้แกลลอนน้ำดื่มอ่ะไม่ได้นะแต่เจ้าของแกลลอนน้ำดื่มบอกอะไรรู้ไหมไม่เป็นไรดิฉันผมรับผิดชอบเองก็สุดท้ายก็ต้องเติมให้นะฮะนี่คือความลำบากที่เราเจอกันอยู่นะตอนนี้คุณผู้ชมที่ชาวบ้านเจอกันอยู่นะฮะถัง200 ลิตรแบบนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์ ครับ นี่ตุนนะเพื่อที่อะไรเพื่อที่ประหยัดส่วนต่างไงอาจารย์ศิโรจน์ใช่ไหม ใช่ ประหยัดส่วนต่างครับบางปั๊มขึ้นป้ายนะบอกดีเซลหมดไปแล้วนะเอามาตั้งกันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับปิดบริการบางปั๊มปิดบริการตั้งแต่หัวค่ำไปเลยไม่ไหวแล้วเพราะพรุ่งนี้จะขึ้นราคาแล้วไงเขาปิดไปก่อนเลย ครับ อันนั้นก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าหมดไล่ปิดหรือว่าปิดเพราะต้องการเก็งกำไรในวันรุ่งขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็แน่นอนนะฮะก็คือสมมุติคือกลไกตลาดมันเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วคุณชินนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเรื่องอะไรเราเคยขายเท่านี้ ครับ ใช่ไหมครับแต่วันหนึ่งเราเห็นส่วนต่างที่มันจะขึ้นตั้ง3 บาท 6 บาทครั้งแรกกระโดดขึ้น 6 บาทเนี่ยนะฮะปริมาณผมเท่าเดิมเนี่ยอยู่ๆผมก็ได้เงินเพิ่มลิตรละ6 บาทอะ ถูก แล้วทีนี้ผมมี100,000 ลิตรล่ะ โอ้นั่นไง แล้วผมจะรีบปล่อย แล้ว600,000 ทำไมใช่ไหม เออ เพราะว่าแค่ผมรอแค่วันรุ่งเช้าผมได้จาก เออ จากที่มันสมมติว่ามัน100,000 ลิตรเนี่ย อ่า
วันรุ่งเช้ามันปรับขึ้นมาอีก 6 บาทนะผมได้เพิ่มอยู่ๆ600,000นะ ถูก ผมว่าอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดเนี่ยผมเตือนผู้ค้าน้ำมัน เตือนว่า ที่ทำอาหารกินแบบนี้นะว่าถ้าคุณเล่นอย่างนี้ไม่เลิกเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอของแข็งจากรัฐบาลนะ อ้าวมาแน่ เมื่อวานรัฐบาลเขาใช้พรกฉุกเฉินให้ มา เอกนิติเป็นคนดูค่าการตลาดอันนั้นยาแรงแล้วนะ ไอ้มาตรการใช้ไอ้พรกฉุกเฉินเรื่องคุมค่าน้ำมันค่าส่วนต่างเนี่ยครั้งสุดท้ายที่ใช้คือสมัย 14 ตุลานะมันครึ่งศตวรรษแล้ว อันนี้ นะ ของมาแล้วนะ คุณเจอของแข็งแล้วนะ ของแข็งมาแล้วนะ แล้วถ้าคุณยังกักตุนน้ำมัน เพื่อทำกำไรแบบทุเรศอย่างนี้ไม่เลิกเนี่ยนะเดี๋ยวคุณจะเจอเขาประกาศพรกฉุกเฉิน แล้วถ้าเขาเอาไม่อยู่เขาประกาศพรบความมั่นคง เพราะหลายประเทศมันประกาศแล้วนะ การมีปัญหาเรื่องน้ำมันเป็นปัจจัยเรื่องความมั่นคงแล้วอย่างแน่นอน ถ้าคุณเล่นอย่างนี้ไม่เลิกแล้วคุณเจอรัฐบาลประกาศพรบความมั่นคงเขาจับได้เลยนะมันปั๊มน้ำมันถ้ามีของคุณต้องขายนะครับไม่ใช่มีน้ำมันอยู่ใต้ปั๊มแต่ไม่ขายรอไปขายตี 5ราคาใหม่ แล้วล่าสุดก็มีการไปจับนะที่สุราษฎร์นะ ก็ควรโดนนะครับ นะฮะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ แต่ที่มันเจ็บใจปรี๊ดแตกก็คือคลิปฮะคลิปนี้ฮะเป็นคลิปกลางทะเล ครับ เป็นคลิปกลางทะเลอาจารย์ทรงฤทธิ์ไหนอาจารย์ก็เชี่ยวชาญเรื่องของกัมพูชาด้วยนะเป็นหนึ่งในประเทศที่เชี่ยวชาญนะเฮ้ยเราลำบากขนาดนี้เรายังมีการเอาน้ำมันไปให้กับชาวกัมพูชาเหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันย้อนแย้งนิดนึงนะแต่ต้องตรวจสอบก่อนเพราะว่าทางกองทัพเรือก็ขอตรวจสอบก่อนว่าไอ้เรือที่ไปเอาน้ำมันถ่ายโอนเข้าไปเรืออีกลำหนึ่งอ่ะที่เข้าใจว่าเป็นเรือของเขมรเนี่ย ครับ คลิปนี้ตกลงจะเปิดไหมอ่ะเปิดนิดนึงครับ ព្រៃកែលោកព្រៃសុទ្ធលេខ2ពឿនទិញសោលអត់ដាច់អីយកមកអាទុយយកមកឲ្យទៀតវ៉ា นี่คือบางช่วงบางตอนของคลิปนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่ทำไมคนไทยถึงปรี๊ดเพราะมันมีเรือธงชาติไทยติดอยู่ข้างๆเข้าใจว่ามีการถ่ายน้ำมันจากเรือไทยเข้าสู่เรือลำนี้ที่พูดภาษาเขมรอาจารย์ทรงฤทธิ์มีข้อมูลหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ Farmhouse Royal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread Farmhouse Royal Bread ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรง เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์ สา เซีย ย น น้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำผึ้งจากกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวานทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ฉีกกรอบส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ กลับมาต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทวนประเด็นสั้นๆกันนิดนึงกับคลิปที่เห็นแล้วจี๊ด
ปรี๊ดแตกเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะประเทศเราตอนนี้น้ำมันเราก็ไม่มีอ่ะใช่ไหมฮะก็ขาดแคลนกันอยู่พ่อแม่พี่น้องต้องไปต่อแถวกันยาวเหยียดเลยตื่นตี 3 ตี 4เพื่อที่จะเอาน้ำมันไปเติมเครื่องจักรของเขา ครับ ไปเติมเครื่องไถนาอะไรก็ว่าไปนะแต่คลิปนี้ถ่ายจากชาวกัมพูชา เพราะว่าพูดภาษากัมพูชาแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ทรงฤทธิ์ช่วยคอนเฟิร์มนิดหนึ่งนะว่ากัมพูชาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยววิเคราะห์กันครับ ប្រេងកែលោកប្រេងសុទ្ធលេខ2ពឿនទេញសោលអត់ដាច់អីយកមកអាទុយយកមកឲ្យទៀតបងអូកែលោកមកសុទ្ធនៅលើបាន6ពឿននៅកប៉ាល់តែ2ពឿនសោលអត់ដាច់ទៀតអូដល់អើយចូលឆ្នាំហើយcòn từ năm phát ra bên này rồi chậm nè có cái quay lộ tụt lộ đạch thôi คุณผู้ชมครับคลิปที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะก่อนที่จะให้อาจารย์ทรงฤทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับเป็นคลิปจากเพจ Facebook ส่องเขมรเป็นผู้โพสต์นะครับโดยเพจส่องเขมรระบุไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่าเรือใหญ่ที่กำลังลงน้ำมันเป็นเรือเขมรครับส่วนเรือเล็กที่ติดธงชาติไทยเขียนคำว่าบรรทุกสินค้าทั่วไปคือเรือไทยครับขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งไปคอมเมนต์ถามในเพจส่องเขมรว่าไปเอาหรือไปส่งครับแอดความหมายคือไอ้น้ำมันเนี่ยไทยไปเอาจากเขาหรือเราเอาไปส่งเขาแอดมินเพจตอบนะฮะตอบคอมเมนต์นี้ว่าดูดขึ้นจากเรือเล็กที่ติดธงไทยมาลงเรือใหญ่ครับแล้วก็มีผู้ใช้ Facebook อีกรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะบอกว่าเรือไทยประเภทการใช้งานแบบขนสินค้าทั่วไปเอาน้ำมันไปขายให้สะสมหลายลำทีละลำรวมแล้วเป็นหมื่นลิตรแบบกองทัพมดแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามใช่หรือไม่นี่ฮะธงชาติไทยจอดอยู่ข้างๆเรือใหญ่ซึ่งนี่เห็นไหมนี่เราฟีดภาพให้เห็นนะครับคุณผู้ชมมีข้อมูลนิดเดียวนะครับพลเรือตรีปารัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือบอกในรายการเรื่องใหญ่รายวันนะฮะของช่องวันนี้นะครับบอกว่าเรือที่ติดธงชาติไทยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรือไทยนะอันนี้ผมเห็นด้วยกับท่านนะที่ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรเฮ้ยธงชาติไทยมันเอามาแอบติดเพื่อเสี่ยมหรือเปล่าสร้างเรื่องหรือเปล่าให้เราตีกันเองหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในประเด็นนั้นแต่อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันมีอยู่จริงใช่ไหมที่เรือไทยเอาของไปส่งกัมพูชาคุณทินดูสีของน้ำมันสีของน้ำมันสีของน้ำมันทีมงานไหนฟีดตรงสีของน้ำมันนี่สีเขียวเขาถึงเรียกว่าน้ำมันเขียวแล้วน้ำมันเขียวเนี่ยก็จะใช้สำหรับเรือประมงครับนะครับครับเรือประมงก็นั่นหมายความว่าเรือประมงไทยเอาน้ำมันไปขายนะฮะก็คืออาจจะอยู่ในวาระที่ว่าคือเคยจำเหตุการณ์ที่ในสมัยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้ใช่ไหมครับที่เราโละทะเบียนเรือทั้งหมดเพื่อที่จะทำ2 เรื่องเพราะว่าเราถูกมาตรการของยุโรปแล้วก็มาตรการของอเมริกายุโรปเนี่ยเขาเรียกว่า IUU เรื่องของเทียร์ 1 เทียร์ 2 เทียร์ 3เทียร์เนี่ยมันจะอยู่กับอเมริกานะฮะ IUU เนี่ยหมายความว่าเขาต้องการที่จะรักษาทรัพยากรทางทะเลก็เลยต้องมีมาตรการควบคุมเรือประมงที่จะจับปลาในน่านน้ำทะเลสากลนะฮะแล้ว IUU เนี่ยเขาก็เลยเป็นกลไกของสหภาพยุโรปเพื่อที่จะมาคุมการประมงเช่นทำไมในช่วงฤดูกาลที่ปลาวางไข่ห้ามจับปลานะฮะแล้วก็ในช่วงมรสุมถ้าคลื่นทะเลมันสูงมันก็จะเรือประมงมันก็จะจับปลาตามฝั่งทะเลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยากได้เยอะๆก็จะใช้อวนตาผีนะครับแล้วก็เขาถึงห้ามไงว่าห้ามจับในช่วงนี้แล้วต้องอวนต้องมาตรฐานตาขนาดนี้เซนมิลอะไรเงี้ยก็สุดแล้วแต่นะฮะแต่ทีนี้ในห่วงที่เราถูกยุโรปนะครับยกธงเหลืองให้
มันมีธงอยู่3 สีนะครับธงเขียวหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างปกตินะฮะธงเหลืองหมายความว่าไม่ปกติแล้ว แต่มันมีนัยสำคัญก็คือว่าสหภาพยุโรปที่เป็นสมาชิกนะก่อนที่อังกฤษจะออกมันก็คือ28 ประเทศเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาได้เลยว่าซีฟู้ดจากประเทศไทยอาหารแช่แข็งรวมไปถึงที่มันเกี่ยวโยงกับผลิตภัณฑ์จากทะเลที่มันเกี่ยวกับอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไก่อะไรสารพัดเพราะมันเอาหัวอาหารมาจากทะเลนะครับอย่างนี้เป็นต้นสาเหตุที่เขาต้องมี IUU ก็เพราะว่า1ฮะ I มันมาจากคำว่า illegal นะฮะก็คือผิดกฎหมายนะฮะอัน U ตัวแรกเนี่ยหมายถึง unreport ก็คือว่าคุณไม่รายงานในความเป็นจริงนะครับ U ตัวที่2เนี่ยหมายถึง unregulated ก็คือว่าไม่เป็นไปตามกฎกติกาสากล ไม่ได้มีการควบคุม นะครับซึ่งประเทศไทยเราถูกยกธงเหลือง ก็เพราะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในระดับนั้นแล้ว โอเค นะครับ แล้ว แต่ทีนี้มันมาเกี่ยวกับ มันเกี่ เที ย ยว ร์เกี่ยวกับเทียร์ได้ยังไง เกี่ยวกับเทียร์ก็เพราะว่ามันไปโยงกับเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะเอาแรงงานโรฮิงญาไปลงในเรือประมงนะครับที่มันเกี่ยวอย่างนี้ก็เพราะว่าจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องโละทะเบียนเรือทั้งหมด และขึ้นทะเบียนใหม่หมด เพราะว่าคุณ illegal ในแง่ของการลงทะเบียน อย่างเช่นคุณทินมีเรือ1 ลำมาจดทะเบียน1 ลำนี่คือถูกกฎหมาย แต่จริงๆ คุณทินมีเรือตั้ง10 ลำแต่คุณทินจดแค่1 ลำแล้วที่เหลือก็ผิดกฎหมาย โอเคเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการประมงอันนี้คุณก็ผิดละคุณก็ไปลากเกินใช่ไหมครับแล้วเรือทุกลำสามารถที่จะเติมน้ำมันได้น้ำมันเขียว นี่เริ่มมาตรงนี้แล้วนะ เริ่มเกี่ยวกับน้ำมันแล้วนะโอเคเห็นภาพ เรือ นี่ผมเหมือนเราเป็นนักศึกษานะอาจารย์นักศึกษาอ๋อโอเค ก็คือฉันก็มีสิทธิ์เติมอ่ะแต่ว่าทะเบียนเดียวกันนะ10 ลำแต่ไม่มีใครตรวจเช็คว่าเอาคุณเติม แสดงว่าน้ำมันก็เข้าไปเรือพวกนี้หมดใช่สมมติว่าเรือลำนี้ 2,000 ลิตรแต่ความจริงคุณทินเติมไป 20,000 ลิตรนะเพราะคุณมี10 ลำอ้าวโอ้ นั่นหมายความว่าคุณใช้จริงแค่ 2,000 ใช่ไหม แล้วที่เหลือขายสิครับนั่นแหละเขาเรียกว่าออเดอร์เถื่อนในศัพท์ของการค้าผิดกฎหมายออเดอร์ ซึ่งมีอย่างนี้ มีอย่างนี้มานานแล้ว และจากไทยไปกัมพูชา ทุกที่ครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นี้คือไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ประหลาดใจว่าไม่ครับมันเป็นออเดอร์เถื่อนแล้วก็บนบกก็มี แต่บนบกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้บนพื้นฐานที่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐบนที่ดูแลสินค้านำเข้าส่งออกรู้เห็นเป็นใจเขาถึงเรียกว่าออเดอร์เถื่อนอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้ลาวพม่ากัมพูชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลาวกับพม่าเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากไทยเกือบจะ 100% โดยทางบกนะครับส่วนกัมพูชาเนี่ยแบ่งทั้งทางบกประมาณ 85นะครับทางเรือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรือขนส่งเรือประมงนะฮะอันนี้ประมาณ 15%นะฮะแล้วทีนี้ถ้ามันทางบกอย่างนี้ที่ผมบอกว่ามันออเดอร์เถื่อนได้ก็เพราะว่ามันเสมือนหนึ่งว่าประเทศเหล่านี้ต้องการน้ำมันเยอะขึ้นทุกปีก็เลยสั่งซื้อจากประเทศไทยโดยมีบริษัทที่อยู่ในลาวอยู่ในพวกนี้อยู่แล้วและออเดอร์มาที่ประเทศไทยก็ส่งไปให้แต่น้ำมันของจริงไม่ได้ส่งมีแต่เอกสารเท่านั้นว่าคุณส่งแล้วซึ่งน้ำมันพวกนี้ นะครับแทนที่มันจะข้ามชายแดนไปใช่ไหมคุณทินมันย้อนกลับมาขายในประเทศไทยโดยได้รับยกเว้นVAT 7%คุณผู้ชม อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวก่อนนะจากอันนี้อาจารย์กำลังเล่าให้เห็นภาพทั้งหมดเลยนะที่มันเกิดขึ้นนะใช่ครับอย่างนี้ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาฟังอาจารย์ศิโรจน์พูดประเด็นนี้อันนี้เราเรียกได้ไหมว่าเป็นกองทัพมดที่รัฐบาลกำลังจะบอกว่านี่ไงที่น้ำมันรั่วไหลออกไปชายแดนเนี่ยก็คือกองทัพมดนี่แหละที่คอยเอาน้ำมันน่ะขนออกไปจนทำให้เราเกิดวิกฤตน้ำมันไม่เพียงพอหน้าปั๊มอันนี้เป็นเหตุผลฟังขึ้นหรือเปล่าผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อรวมถึงกรณีให้ความเป็นธรรมกับปั๊ม PT นะฮะเพราะว่ามีคนออกมาอวดครวญบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันเองก็ไม่ได้เลือกเขามาเป็นรัฐบาลนะแต่ฉันถือแฟรนไชส์เขามาทำอ่ะอย่าแบนเลยให้ความเป็นธรรมสักครู่เดียวถูกไหมเทียนครับ
ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ I Herb You ชูการ์ ฉ ฟ ล รี องครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน ฉลอง Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ I Herb You ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต ไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด จะเอาให้ถึงลิตรละ60 บาทนะเห็นใจประชาชนหน่อยถ้าขึ้นถึง 60 นี่คือยังไงครับ ก็คงไม่ไหวอ่ะสงสัยจะรถจะต้องโจทย์เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ปกติเคยเติมน้ำมันทีเท่าไหร่ครับประมาณ2-3,000ก็พอครับตอนนี้ต้องเท่าไหร่ครับกับมื่นครับกับมื่นแล้วครับอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างไหมครับไม่รู้จะพูดยังไงครับ เราจะรวยหรือยังครับเนี่ยไม่ได้เลือกก็ต้องลำบากด้วยครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่ถกไม่เถียงครับเสียงสะท้อนของประชาชนต้องขออภัยผิดพลาดทางเทคนิคนิดเดียวนะฮะลูกศรที่ชี้เมื่อสักครู่เนี่ยฮะป้าจากบุรีรัมย์แล้วส่วนผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยที่หนุ่มๆหน่อยนะฮะอันนี้จากสุพรรณบุรีแต่ปรากฏว่าตอนลูกศรชี้ป้าเป็นบุรีรัมย์แล้วก็พี่ลุงอีกคนหนึ่งเป็นมาจากสุพรรณบุรีก็เลยงงว่าเขาอยู่ในรถคันเดียวกันทำไมมาจากคนละที่แต่เดือดร้อนเสมอภาคกันแล้วแต่ไอ้แค่คำว่าเดือดร้อนเสมอภาคกันชัวร์แน่นอนตอนนี้ไม่ใช่บุรีรัมย์สบายจังหวัดเดียวแล้วบุรีรัมย์ก็จุกเหมือนกันแล้วจุกคุณผู้ชมสั้นๆนิดเดียวก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับเอาขยายความเพิ่มเติมน้ำมันเขียวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบน้ำมันเขียวที่อาจารย์บอกอยู่ในเรือมีไว้สำหรับประมงฮะนี่เลยประมงครับน้ำมันเขียวคือน้ำมันดีเซลที่จำหน่ายให้แก่ชาวประมงในราคาพิเศษครับโดยเป็นน้ำมันที่ได้รับการยกเว้นภาษีสรรพสานมิตและไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อช่วยลดต้นทุนในการทำประมงและป้องกันการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนครับป้องกันการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนอาจารย์แต่อันนี้มันคือค้าน้ำมันเถื่อนไม่ใช่หรอก็มันมีส่วนเกินไงแล้วมันส่วนเกินเยอะมากก็เพราะว่าคุณจดทะเบียนเรือคุณก็สวมหลายลำโอเคอาจารย์จะเสริมอะไรนี่ก่อนที่ผมจะไปอาจารย์ศิโรจน์มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมฮะก็สรุปสุดท้ายอันนี้มันเรื่องจริงแหละมีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้มีมานานแล้วครับแล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยยังมีฮะยังมีตราบใดที่การตรวจทะเลไม่เข้มข้นนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังเอื้ออำนวยการได้นะฮะยังมีไต้กงยังมีอะไรที่หากินแล้วก็ส่งสวยส่งอะไรได้พวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องอาจารย์ถ้าฟังอาจารย์ทรงฤทธิ์คือเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับและคลิปนี้ต้นคลิปนะอาจารย์ศิโรจน์ต้นคลิปแบบเป็นคนเขมรที่ลงใน TikTok แล้วส่องเขมรดูดมาแล้วเอามาแชร์ใช่ไหมครับปรากฏว่าต้นคลิปเนี่ยเขาลบคลิปไปแล้วลบเองหรือมีคนสั่งให้ลบไม่รู้เหมือนกันแล้วคนสั่งให้ลบนี่คนไทยหรือคนเขมรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคำถามอาจารย์ศิโรจน์แสดงว่ากองทัพมดมีจริงสิอ๋อนี่กองทัพปลวกครับมดไม่ทำลายประเทศแต่นี่คือปลวกทำลายประเทศเพราะว่าแก๊งเรือพวกนี้เนี่ยนะครับคือได้น้ำมันราคาถูกนะครับเพราะไม่ต้องเสียภาษีคนอื่นซื้อน้ำมันเนี่ยนะครับคนขายผลไม้ต้องซื้อน้ำมันแล้วเสียภาษีณประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ภาษีจากคนที่ทำแบบนี้ณประเทศเราเนี่ยเสียรายได้ไปแล้วไอ้คนแบบนี้เนี่ยเอาน้ำมันที่ประเทศไทยไม่ได้ภาษีนี่นะครับไปขายให้กับเขมรนะครับแล้วส่วนต่างของราคาน้ำมันเขียวกับราคาน้ำมันในเขมรเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่คือราคาน้ำมันเขียวของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ41 บาทราคาน้ำมันในเขมรนี่มัน59 บาทคือแค่มันโจรน้ำมันเนี่ยนะครับเอาไปขาย1 ลิตรนี่ก็ได้กำไร19 บาทเกือบ20 บาทแล้วเพราะฉะนั้นสมมุติทำอย่างนี้ลำหนึ่งสัก 20,000 ลิตรเนี่ยนะทำครั้งเดียวได้400,000แล้วอะแล้วถ้ามีอย่างนี้10 ลำทำครั้งเดียวได้4 ล้านแล้วนะ
เพราะนี่มันไม่ใช่ขบวนการกองทัพนี่มันคือขบวนการกองทัพปลวกนะครับที่มันกัดกินประเทศแล้วต้องย้ำนะครับว่าคนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดในเรื่องนี้คือกองทัพเรือ เพราะว่าการดูแลไม่ให้มีการขนส่งน้ำมันเถื่อนเนี่ยคืองานของกองทัพเรือนับกองทัพเรือเขาถึงชี้แจงครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเขตนอกน่านน้ำไทยประมาณ24 ไมล์ทะเลซึ่งอันนี้เราไม่รู้แล้วใช่ไหมครับเพราะมันก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้นะครับหนึ่งเราเห็นแล้วว่าขบวนการกองทัพปลวกมีจริงนะครับสองกองทัพปลวกเนี่ยอาศัยช่องว่างของอะไรไม่รู้นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน24 ไมล์ทะเลนอกเขตไทยเนี่ยแปลว่ากองทัพเรือหลังจากที่ต้องตรวจอย่างเข้มข้นแล้วว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรเพราะว่าน้ำมันเขียวทุกบาททุกสตางค์ที่ขบวนการปลวกนะครับขบวนการโจรเหล่านี้เนี่ยนะครับเอาไปขายเขมรเนี่ยมันคือการที่ประเทศไทยเสียรายได้ไปลิตรละ20 บาทใช่ไหมครับเงินส่วนนี้มันควรเข้าประเทศไทยเอาไปช่วยเกษตรกรนะครับเอาไปอุดหนุนคนกลุ่มต่างๆมากกว่าจะให้ลูกน้องฮุนเซนนะครับหรือคนในประเทศเขมรได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้เห็นภาพชัดนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านโฆษกกองทัพเรือนะฮะท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ท่านบอกในรายการเรื่องใหญ่ยายวันของช่องวันนี้นะครับเรือที่ติดธงชาติไทยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรือของไทยนะครับคุณผู้ชมโดยทราบข่าวการลักลอบขายน้ำมันให้ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะฮะบอกว่าจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวคงต้องรอแหละว่าสุดท้ายสุดแบบมันยังไงแต่เท่าที่เราติดตามข่าวสารนะแม้แต่อาจารย์สมฤทธิ์บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นมาเนืองๆอยู่แล้วผมย้ำตรงนี้นิดนึงครับว่าที่อาจารย์สมฤทธิ์บอกว่าเป็นเรื่องปกติเนี่ยอย่าลืมว่าไอ้การเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันทำได้เพราะมันมีนักการเมืองบางกลุ่มนะครับที่มันทำมาหากินกับน้ำมันประมงนะครับทำมาหากินกับน้ำมันเถื่อนนะครับซึ่งพื้นที่ในการทำมาหากินเนี่ยมันก็จะอยู่ที่โซนภาคใต้เป็นหลักนะครับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับรู้เส้นสนกลในของการใช้น้ำมันเขียวรู้เส้นสนกลในของการส่งน้ำมันไปเขมรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันแปลว่าปัญหาเนี่ยมันไม่อยู่ที่เรือลำนี้ลำเดียวแล้วนะมันแปลว่ามันมีนักการเมืองหรือมีผู้มีอิทธิพลนะครับที่มันมีเครือข่ายใหญ่มากจนสามารถทำให้เรือที่เอาน้ำมันแบบนี้ไปขายเขมรเนี่ยสามารถทำได้ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะไม่มีน้ำมันกันแล้วจริงไหมฮะอาจารย์สมฤทธิ์จริงฮะแล้วมันเจ็บปวดนะเราลบกันเขาโอ้โหเล่นเราซะแรงเราเป็นศัตรูกันไปมาเราขายน้ำมันให้กับศัตรูคือในสถานการณ์ปกติมันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะแต่ในสถานการณ์เนี้ยก็คือว่าทุกประเทศมันขาดน้ำมันจริงไหมครับเพราะนั้นการหากินกับส่วนต่างในห่วงวิกฤตเนี่ยมันก็คือการซ้ำเติมให้วิกฤตมากขึ้นถูกครับใช่ไหมครับแล้วก็ในกัมพูชาเนี่ยมันมีส่วนต่างมากกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งละเขาไม่มีโรงกลั่นนะครับอันที่สองเนี่ยที่ท่านโฆษกกระทรวงกองทัพเรือออกมาบอกว่ามันอยู่เกิน24 ไมล์ทะเลของเราไปแล้วอันนั้นใช่ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปจับหรือว่าไปไล่เขาได้นะฮะเราก็เฝ้าแค่ตรงเส้น24 ไมล์ทะเลแต่ก่อนที่จะออกไปแล้วครับเรือมันต้องออกจากประเทศไทยไปป่ะมันก็ไปในฐานะเรือประมงไงอย่าลืมนะฮะการทำประมงเนี่ยมันทำประมงนอกน่านน้ำบนพื้นฐานที่ว่ามันได้สัมปทานในเขตน่านน้ำของประเทศนั้นของประเทศนี้ก็แต่ทีนี้ส่วนต่างมันอยู่ตรงที่ผมบอกไงว่าอย่างคุณทินเนี่ยจริงๆมีเรือ10 ลำแต่จดแค่หนึ่งแล้วก็ทั้ง10 ลำใช้ทะเบียนเดียวกันแล้วก็เติมน้ำมันในโควต้าอันนี้มันผิดกฎหมายป่ะฮะก็มันอยู่ที่คนตรวจแล้วไงคือน้ำมันเถื่อนในบ้านเราเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยมันก็เป็นแหล่งรายได้สำคัญของนักการเมืองบางพรรคใช่ไหมครับแล้วพอบางพรรคเนี่ยเผชิญช่วงขาลงเขาก็บอกกันว่าตอนนี้มันก็มีนักการเมืองหน้าใหม่จากอีกพรรคหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องน้ำมันเถื่อนในพื้นที่ภาคใต้มันเจ็บอ่ะแต่หมายถึงว่าเรือ10 ลำแต่ทะเบียนเดียวกันมันก็เหมือนมีรถ10 คันแต่ทะเบียนเดียวกันมันก็ต้องมีคันหนึ่งจริงอีก9 คันก็ปลอมหมดสิฮะใช่ครับแต่ใช้สิทธิ์เหมือนกันนะในทางกฎหมายใช่เพราะฉะนั้นเคสนี้นะครับมันคือการจับโป๊กขบวนการซึ่งมีนักการเมืองและข้าราชการเกี่ยวข้องใช่หรือไม่ใช่ ก็ถ้าไม่ตรวจใช่ไหมล่ะถ้าคลิปนี้ไม่ออกงั้นแนะนำดีกว่าอาจารย์คนทำยังไงคนทำยังไงจริงๆเราเคยทำมาแล้วนะฮะแต่ว่ามันในยุคนั้นเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับการประมงที่สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านโละหมดเลยโอเคนั่นคือเรื่องประมงแล้วก็อันไหนที่มันสวมทะเบียนเนี่ยก็คือต้องโละมันทิ้งนะต้องเอาทำลายนะครับก็คือ1 ลำต่อ1 ทะเบียน1 ลำต่อ1 ทะเบียนก็เท่านั้นนะครับเรายุโรปถึงลดธงสีเหลืองลงมาแล้วนะครับให้เรานั่นหมายความว่าไอ้ซีฟู้ดหรืออาหารการกินที่ปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับทุกวันนี้เราจากเทียร์ 3เราก็ขึ้นมาเทียร์ 2ใช่ไหมครับก็เพราะว่าเราเรื่องแก้การค้ามนุษย์อะไรพวกนี้แต่เทียร์ 2มันก็ยังอยู่ในโซนอันตรายอยู่นะ
อย่างนี้ ทำบุญ โอเคอาจารย์สวัสดีเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราสแกน QR Code หน้าจอนะครับไปที่ YouTube เทโรดิจิทัลนะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปคุยกันต่อในออนไลน์นะฮะยังมีกรณีของการแบนปั๊ม PT ซึ่งก็มีเจ้าของกิจการที่เขาซื้อแฟรนไชส์มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขาสุจริตในการทำธุรกิจเนี่ยเขาร้องขอร้องเธอเราก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำเช่นเดียวกันแต่อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาแบนทั้งหมดต่อกันในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงข้อมูลที่เราไปตรวจสอบด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำแฟรนไชส์มันมีตัวเลขที่น่าสนใจนะมันทำให้เห็นว่าจริงๆมันมีก้อนใหญ่ที่เป็นแฟรนไชส์จริงๆของ PT ขอบคุณทีวีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ใช่ พี่โบครับ 17:05 นาทีขายของครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการถกไม่เถียงอยู่ในช่วงของออนไลน์นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมเรามีโหวตป่ะเห็นมันมีโหวตในตอนแรกอ่ะเพิ่งมีโหวตตอนปิดรายการนะครับแต่มันไม่ขึ้นแล้วมันหายไปไหนเอ่ยโหวตน่ะ โหวตว่าไงครับโบ โหวตว่ายังไงโหวตว่าอะไรครับ แต่มีคนหลายคนบอกว่ารวยไม่ไหวแล้วนะครับ จนจะตายก่อนแล้วครับ เฮ้ยแต่มันหนักจริงๆนะคือนี่ไงคุณได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใด คุณได้รับผลวิกฤตน้ำมันกระทบมากกระทบปานกลางกระทบน้อย โอ้โหใครจะตอบว่ากระทบน้อยอะ บางคนไงมีไง โอ้ ก็อาจจะกระทบน้อยจริงเพราะอะไรเพราะเขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำมัน อ๋อหรือว่า อาจ สม จะ มติ เป็นคนปั่นจักรยาน อะไร อยู่แล้วนึกออกว่าอาจจะปั่นจักรยานอยู่แล้วโอเคค่าไฟขึ้นค่าของขึ้นก็นิดหน่อย หรือคนขายน้ำมัน หรือคนกักตุนน้ำมัน คนขายน้ำมันคนกักตุนน้ำมันมันก็ไม่กระทบไปสิ ก็ไม่กระทบไง ก็มันต้องมัน ไม่มันกระทบมากแต่มันกระทบแบบรวยขึ้น เด็กปั๊มไม่กระทบ เด็กปั๊มไม่กระทบ เฮ้ยกระทบมากอาจจะหมายถึงผมรวยขึ้นมากก็ได้ไง เด็กปั๊มเขาบอกว่าไม่กระทบ50ผมก็เติม60ผมก็เติม100ผมก็เติม 1,000ผมก็เติม โอ้ เขาเป็นเด็กปั๊มไง เติมให้เขาทีมงานพร้อมเรียบร้อยนะ จัดของเรียบร้อยฮะมาโอเค อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราพร้อมกันแล้วใช่ไหมเรานับมาเลยนะ 5 4 3 2 กลับมาที่ถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยู่กับ2ท่านนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับและอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์ครับนักวิชาการอิสระนะฮะคุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยแน่นอนกับสถานการณ์ที่ทุกคนจะต้องเจอกันอยู่ณตอนนี้มีคนก็ถามผมเหมือนกันครับไหนบอกว่าผมบ่นๆไงว่าพรรคประชาชนไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอผมขอชี้แจงอย่างนี้นะผมพูดแล้วเมื่อวานนี้จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเราไม่ได้เห็นโมเมนตัมอย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้ว่าพรรคประชาชนเวลาเขาออกมาเป็นขบวนเป็นแบบนี้หรอเป็นแพ็คใหญ่อะคนนู้นคนนี้แล้วมันชิ่งกันแล้วมันเป็นโมเมนตัมที่มันใหญ่ที่มันแรงอันนั้นคือความหมายของผมแล้วมีคนถามผมแล้วคุณไม่ดูอาจารย์ต้นเหรอที่ไปออกรายการของคุณสรยุทธ์ดูครับไม่ใช่ไม่ดูครับนะฮะแล้วไหนบอกจะเชิญพรรคประชาชนมาเชิญแล้วครับแต่ยังไม่สะดวกพรุ่งนี้ตกลงมิดได้หรือยังได้คิวแล้วใช่ไหมอ๋อได้แล้วเหรอได้คิววะใครมาฮะพรุ่งนี้ใครมาไหนไม่บอกอ๋อยังไม่บอกเหรอ อุบไว้ด้วยโอเคนะครับไม่มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นชาร์ตต้องมาแล้วพูดตรงๆอาจารย์ศิโรจน์หลายคนก็บอกว่าอาจารย์ศิโรจน์ก็คือเชียร์พรรคประชาชนแต่จริงๆอาจารย์ศิโรจน์ก็นักวิชาการแหละก็ชมด่าตอนนี้เท่าเทียมกันตอนนี้ผมโดนพวกภูมิใจไทยบอกว่าศิโรจน์เชียร์เพื่อไทยแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วตรงอาจารย์ศิโรจน์เชียร์ใครนะไม่เชียร์ผมโดนทุกพรรคนะครับคือผมก็วิจารณ์อย่างเงี้ยทุกคนนะครับอาจารย์ศิโรจน์ปกติถ้าสถานการณ์แบบนี้เราจะเห็นชาร์ตออกมาแล้วชี้เลยว่านี่ไง
ใช่ใช่ นายทุนคนนี้ ใช่ คลังคนนี้ ใช่ นู่นนี่คนนี้ ใช่ โยงมาทางนี้ ใช่ เนี่ยอันนั้นคือเราจะเห็น ใช่ แต่ ใช่ ครั้งนี้เราไม่เห็นไง ไม่หรอกผมว่าอย่างนี้นะครับอย่าลืมว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็เป็นพรรคที่พูดเรื่องทุนพลังงานเยอะที่สุดจนเขาถูกฟ้อง100 ล้านหลายคนแล้วนะเติ้ลวรภพรังสิมันต์โรมคือถ้าเอาเรื่องการถูกฟ้องเรื่องพลังงานเยอะๆเนี่ยพรรคนี้ของแชมป์เท้งก็โดนฟ้อง100 ล้านอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับคนที่เป็นตัวหลักในการทำเรื่องน้ำมันของเขาเรื่องพลังงานของเขาเนี่ยรอบนี้ไม่ได้เข้าสภา คือคุณเติ้ลวรภพใช่ไหมคุณเติ้ลวรภพคราวนี้แกไปลงปาร์ตี้ลิสต์แบบอันดับท้ายๆเหมือนคุณวิโรจน์ไงพอเติ้ลไม่ได้เข้าสภาเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องปรับบทบาทนะครับว่าจะเอาใครขึ้นมาทำหน้าที่แทน คืออาจารย์ต้นนะครับเขาก็จะเก่งเรื่องของการอธิบายเรื่องข้อมูล1 2 3 4นะแต่ว่าตอนนี้ไอ้เรื่องประเภทแบบใครถือหุ้นอะไรหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่แค่พรรคประชาชนที่ไม่ได้พูดหรอกคนอื่นก็ไม่กล้าพูดพอพูดไปพูดมามันจะโดนฟ้องได้อีกนึกออกไหมครับถ้าคุณไปเล่นถึงประเด็นว่าแบบเฮ้ยคนนี้ถือหุ้นนั้นคนนั้นถือหุ้นนี้เนี่ยนะครับขาข้างหนึ่งเข้าคุกแล้วพรรคนี้ แต่ก่อนหน้านี้เขากล้าทำไง ก็โดนไป100 ล้านไง อ๋อโอเค ก็โดนไป100 ล้าน นี่ฟ้องปิดปากเหรอไม่ใช่ ก็สำหรับผมมันคือฟ้องปิดปาก สแลปเหรอ ใช่ โอเค ใช่ไหมคือถ้านักการเมืองเอาข้อเท็จจริงเรื่องกลุ่มทุนมาเปิดโปงแล้วถูกฟ้อง100 ล้านทุกคนเนี่ยมันคือการฟ้องปิดปากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่คุณตินพูดเรื่องหนึ่งก็ถูกคือวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วอยากจะเห็นทุกพรรคช่วยกันพูดนะครับพรรคประชาธิปัตย์ช่วยกันพูด แม้กระทั่งพรรคกล้าทำเองก็ควรจะต้องช่วยกันพูดด้วยว่าวันนี้กระบวนการที่มันเป็นเหลือบเกาะกินประเทศกระบวนการปลวกที่มันปล้นน้ำมันประเทศเนี่ยนะครับมันมีใครบ้างนะครับอันนี้ควรจะเป็นวาระของประเทศไทยด้วยซ้ำไปแล้วก็การตีแผ่กลุ่มทุนพลังงานต้องเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ากลุ่มทุนพลังงานเนี่ยคุณทินเป็นกลุ่มเดียวที่เป็นรัฐมนตรีในประเทศนี้ทุกรัฐบาลมา10 ปีแล้วโอเคหวังว่าคงมีโอกาสได้ไปแล้วดูชื่อในคอรมอเนี่ยนะก็จะเห็นแล้วว่า10 ปีนี้รัฐมนตรีพลังงานมาจากปั๊มน้ำมันไหนโรงกลั่นไหนไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดชื่อ ไม่ได้พูด ชื่อเขาเรียกว่าการพูดเรื่องโครงสร้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามนะฮะที่จะมีคนของพรรคประชาชนมาในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้มีข้อมูลนะฮะเราเดี๋ยวเอามาอาจารย์ต้นแกพูดเรื่องค่ากลั่นใช่เดี๋ยวจะได้ดูจะได้วิเคราะห์กันนะว่ามันเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นอาจารย์สมนิผมมีคำถามเกี่ยวกับกัมพูชานิดนึงครับกัมพูชาเขาเอาน้ำมันส่วนใหญ่มาจากประเทศไทยใช่ไหมในการเขาซื้อน้ำมันจากแบ่งจากไหนมันต้องเป็นสัดส่วนนะฮะถ้าภาวะปกตินะครับก็เอาอย่างนี้ทุก100 ลิตร60 ลิตรจากประเทศไทยโอ้เกินครึ่งถ้าภาคปกติถ้าปกติก็มาเลกับสิงคโปร์30 ลิตรโอเคก็เป็น90แล้วใช่ไหมอีก10 ลิตรมาจากเวียดนามนะครับยกเว้นจีนเนี่ยจะขนน้ำมันมาใช้เองในการลงทุนที่เขามีในกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปั๊มน้ำมันของจีนเดี๋ยวก่อนหมายถึงว่าจีนที่เขาไปลงทุนในกัมพูชาเขาเอาน้ำมันจากประเทศจีนเข้ามาเองเหรอใช่เขาไม่เติมปั๊มทั่วไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษทางการลงทุนของเขานะครับบ้านเราที่เราใช้คำว่า BOI นั่นแหละเนื่องจากว่ามันเป็นเมกะโปรเจกต์นะครับทำโครงสร้างพื้นฐานทำถนนทำรางรถไฟทำสนามบินอะไรต่างๆพวกนี้จีนจะเอาน้ำมันมาใช้เองแล้วก็เป็นน้ำมันที่ปลอดภาษีแล้วเขาไม่จำหน่ายทั่วไปนะฮะมันก็เลยกลายเป็นไอ้พวกปริมาณน้ำมันที่ไม่เกี่ยวกับการใช้โดยปกติของประเทศแล้วทีนี้พอชายแดนปิดนะครับก็เอาเป็นว่าเมื่อชายแดนปิดจากที่เราส่งไปใน100 ลิตรเราส่งไปจากไทย60 ลิตรเนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยยกเว้นอย่างคลิปนั้นก็คือมาถ่ายโอนกันแต่มันก็จะไปขึ้นบกตรงท่าเรือที่สีฮนุวิลท่าเรือใหญ่ตรงนั้นอาจารย์เดี๋ยวมันเป็นน้ำมันเขียวมันใช้สำหรับเรือประมงแต่มันสามารถใช้กับรถธรรมดาได้ก็คือดีเซลนั่นแหละที่เขาใส่สีเพื่อแยกให้ออกเฉยๆว่าอันนี้สำหรับการประมงแต่ก็ยังใช้ได้กับรถใช้ได้ครับใช้ได้ครับก็เพื่อแยกให้ออกว่ามันเป็นเพื่อการใดเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าสูตรอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะก็ตอนนี้ปั๊มน้ำมันในกัมพูชาจาก 6,300 กว่าปั๊มปิดไปแล้ว 2,300 กว่าปิดเพราะไม่มีน้ำมันจริงใช่ไหมไม่มีน้ำมันครับไม่ใช่ปิดเพราะรอราคามันขึ้นแล้วเข้ามาขายไม่มีครับส่งไปไม่ถึงฮะส่งไปไม่ถึงแล้วก็เนื่องจากว่ามันหายไปคือส่วนใหญ่60ใช่ไหมครับแล้วการที่จะขอให้30ที่ส่งมาให้ก็คือสิงคโปร์กับมาเลเซียเนี่ยเพิ่มยังไงมันก็ไม่ถึงแต่ทีนี้เท่าที่ผมดูจากสถิติที่เขาสั่งซื้อเพิ่มขึ้นจากสิงคโปร์และมาเลเนี่ยมันคือสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นประมาณ 25% จากที่เคยส่งก็คือ 25% จาก30 ลิตร
ลองเทียบดูสิมันก็จะอยู่ประมาณเพิ่มขึ้นอีกประมาณไม่เกิน10 ลิตรใช่ไหมฮะมันก็ยังขาดใช่ไหมครับเวียดนามตอนนี้เวียดนามไม่ส่งให้เวียดนามบอกว่าไม่มีส่งให้กัมพูชานั่นหมายความว่ามันหายไปแล้วหนักครับหนักนั่นแหละมันถึงมาทางทะเลตรงนี้เรือประมงไทยก็ welcome to Thailand ส่วนต่างมันเยอะไง ก็เยอะดีครับมันก็คุ้ม ส่วนต่างมันคุ้มอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเรือลำนึงผ่านเข้าไปนี่โอ้โห ก็ช็อตหนึ่งก็400,000 500,000น่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คุ้มไง นั่นไงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหละว่าเราจะมีวิธีการยังไงแต่กับมันก็ นี่แหละมันก็ขึ้นอยู่กับข้าราชการนักการเมืองเราพูดตรงๆกองทัพเรือต้องเข้มข้นในเวลานี้ไม่อย่างนั้นคุณก็จะเจอผมก็หวังว่าคุณอนุทินถ้าเจอเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยนะคุณจะงัดพรกฉุกเฉินหรือพรบความมั่นคงมาใช้ได้แล้วนะเพราะว่าน้ำมันคือยุทธปัจจัยใช่ไหมแล้วถ้ามันมีอย่างนี้คือเขมรนะครับได้น้ำมันราคาถูกจากภาษีซึ่งคนไทยเนี่ยไม่ได้เราเสียรายได้ไปเพื่อให้เขมรได้น้ำมันราคาถูกเพื่ออะไรครับอันนี้เป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านหยิบขึ้นมาตีรัฐบาลได้ไหมในการได้ครับเพราะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องดูแลคุณจะต้องซีลชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลให้เข้มข้นซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีโดยตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมจะไปอีกประเด็นนึงต้องตรวจสอบเรือทุกลำนะครับแล้วก็เข้มงวดในเรื่องของการขึ้นทะเบียนอย่างจริงจังอย่าให้สวมอีกต่อไปซึ่งเคยทำมาแล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเราหย่อนเมื่อไหร่นั่นแหละก็เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกวันแรกเขาปรับก็ใส่กันเต็มเลยใช่ไหมฮะแต่พอไปเรื่อยๆต่อรองได้ก็ไม่ใส่ก็ได้นะฮะแล้วทำไมถึงต่อรองได้ล่ะก็เพราะมันมีคนให้ต่อรองให้ได้ก็อยากไปจ่ายตรงไหน ผมว่ารัฐบาลเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับรัฐบาลหรือว่ากองทัพก็ควรจะมีข้อมูลพื้นฐานว่านักการเมืองหรือข้าราชการคนไหนเชี่ยวชาญเรื่องการขนน้ำมันเถื่อนไปปล่อยกลางทะเลนะครับไปล็อกเป้านะครับแล้วไปไล่จี้ว่าพี่ขอหน่อยเถอะคือที่ผ่านมาพี่ทำมาเยอะแล้วนะทำจนแบบจากไม่มีตำแหน่งใหญ่ขึ้นทุกวันเนี่ยวันนี้เลิกสักทีเถอะแล้วงับสักหน่อยนะครับบรรยังหน่อยเดี๋ยวตายไปแล้วตกนรกนะทำแบบนี้ช่วยประเทศก่อนช่วยประเทศก่อนนะครับยิ่งสมมติอ้างว่ารักชาติกว่าใครเนี่ยนะครับวันนี้เลิกพฤติกรรมนี้เถอะโอเคไปต่อคุณผู้ชมขออนุญาตฮะจากประเด็นนี้คุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่ให้ความเป็นธรรมแล้วก็น่าเห็นใจเหมือนกันกรณีแบรนด์ปั๊ม PT นะแต่อย่าเพิ่งทัวร์ลงผมนะฮะน่าเห็นใจคือเห็นใจคนที่ไปซื้อแฟรนไชส์มาอย่างนี้ครับจากประเด็นเรื่องของน้ำมันทำให้มีกระแสรณรงค์แบนปั๊มน้ำมัน PT และก็ร้านกาแฟพันธุ์ไทยอย่างหนักนะฮะคุณผู้ชมอันนี้มันเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลไม่ได้เติมแต่งแต้มสีใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เรานำมาเสนอเพราะมันเป็นข่าวออกมารุนแรงเลยนะอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์สมฤทธิ์ครับแน่นอนครับว่าธุรกิจนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้คุณผู้ชมครับเป็นธุรกิจของครอบครัวของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจนคุณพิพัฒน์เองต้องออกมาชี้แจงบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบริษัทมา20กว่าปีแล้วนะครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับเพจ Drama Addict เมื่อสักครู่นี้ที่โพสต์นะฮะโพสต์เอาไว้ยาวเลยนะแต่มีใจความสำคัญอย่างนี้ครับไฮไลท์เลยนะบอกว่าทางผู้ประกอบการฝากมาครับเรื่องการแบนธุรกิจทุกกิจการของ PT ปั๊ม PT ทุกปั๊มพันไทยทุกสาขามันไม่ใช่ของเขาทั้งหมดในส่วนนี้มันมีของผู้ประกอบการแฟรนไชส์อยู่ด้วยและเราก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ไม่ได้เลือกเขามาเป็นนายกเราอยากให้เห็นใจปั๊มหรือพันไทยที่เป็นแฟรนไชส์ด้วยนะคะช่วงที่น้ำมันไม่พอขายเราก็ต้องปิดปั๊มเหมือนที่อื่นไม่ได้รับโควต้าอะไรที่พิเศษกว่าแบรนด์อื่นอยากให้หมายถึงดราม่าอดีตนะจ่าดราม่าอดีตเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ประกอบการด้วยนะคะคราวนี้ก่อนที่จะฟังความคิดเห็นของอาจารย์ทั้งสองท่านทีมงานของเราก็ไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มน้ำมัน PT และกาแฟพันธุ์ไทยครับจากไหนครับจากแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปีและรายงานประจำปี 2568 ของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนที่ถูกอัปโหลดเอาไว้บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนก็ไปพบข้อมูลยืนยันว่ามีระบบแฟรนไชส์จริงครับและไม่ได้เป็นกิจการที่ครอบครัวรัชกิจประการบริหารจัดการเองทั้งหมดครับโดยปั๊มน้ำมัน PT มีจำนวนสถานีบริการน้ำมันรวมทั้งสิ้น 2,269 สาขาและมีรูปแบบการดำเนินงานหลักๆ2ประเภทคุณผู้ชมฟังนะฮะ2ประเภทนะครับแบบที่1คือประเภทนี้ครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า company owned company operated ก็คือปั๊มน้ำมันที่
บริษัท PTG ลงทุนและบริหารจัดการเอง 100% ครับก็คือมันเป็นคำย่อนะ COCO ก็คือจะใช้คำว่าโคโค่ก็ได้นะครับนี่คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 ครับก็คือ dealer owned dealer operated ก็คือ dealer เรียกง่ายๆว่าเป็นระบบแฟรนไชส์แหละนะฮะเป็นคนที่ไปซื้อแฟรนไชส์มาก็คือปั๊มที่นักลงทุนเนี่ยนักลงทุนในท้องถิ่นหรือผู้ประกอบการรายย่อยเป็นเจ้าของที่ดินสมมตินะไปลงทุนก่อสร้างและซื้อแฟรนไชส์มาบริหารเองโดยมีการซื้อน้ำมันและเครื่องหมายการค้าภายใต้แบรนด์ PT ซึ่งมีจำนวนมากในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยเป็นแบบนี้ขณะที่ส่วนธุรกิจของนอนออยก็คือที่ไม่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะอย่างกาแฟพันธุ์ไทยคุณผู้ชมครับมีทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ทีมงานไปหาข้อมูลได้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย 2,151 สาขานะครับอาจารย์โดยมีสาขาทั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันเองก็ดีหรือสาขา stand alone ก็คือที่ไม่ได้อยู่ในปั๊มอาจจะอยู่ในห้างอยู่อะไรก็แล้วแต่ stand alone เนี่ย 2,151 สาขาข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 68 ก็คือปลายปีที่แล้วนะครับร้านกาแฟพันธุ์ไทยมีสาขาในรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยรูปแบบแฟรนไชส์นะอาจารย์ครับทั้งหมดเนี่ย560 สาขาครับจากจำนวนสาขาร้านกาแฟพันธุ์ไทยที่รวมทั้งประเทศอย่างที่ผมบอกไป 2,151 สาขา1 ใน 4ใช่โดยในส่วนที่เหลือ 1,500 กว่าสาขาเนี่ยเป็นสาขาที่บริษัทบริหารงานเองมันก็เลยทำให้เห็นว่านี่มีนักลงทุนที่เขาอาจจะเก็บหอมรอมริบก่อนหน้านี้ใช่ไหมมีเงินก้อนหนึ่งอาจารย์ทรงฤทธิ์เหรอไหมเราอยากจะลงทุนน่ะก็ไปซื้อแฟรนไชส์นี่มาซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ไปซื้อแฟรนไชส์มาแล้วเขาก็มาทำธุรกิจแต่กลายเป็นว่าครั้งนี้พอมันมีกระแสออกมาว่าแบรนด์เนี่ยเฮ้ยแบรนด์ไปแบรนด์มามันแบรนด์ประชาชนกันเองหรือเปล่าเพราะประชาชนก็เป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันมีทางออกอย่างอื่นหรือไม่โอเคเรารู้สถานการณ์แล้วผมเล่าแบ็กกราวด์ให้ฟังแล้วผมขอทางออกในมุมของอาจารย์ทั้งสองท่านมันมีทางออกไหมอาจารย์ศิโรจน์ว่าแทนที่จะไปแบนอย่างเงี้ยเข้าใจนะบางอารมณ์ขึ้นบางคนก็อาจจะอารมณ์ขึ้นแล้วก็บอกเฮ้ยโอ้คุณพิพัฒน์ซึ่งคุณพิพัฒน์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารงานให้ความเป็นธรรมกับเขาแต่มันคือครอบครัวเขาไงแล้วก็เป็นแบรนด์ใช่คืออย่างนี้ต้องเห็นภาพรวมอย่างนี้ก่อนว่าปั๊มน้ำมันต่างๆที่เราเห็นไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะครับรวมทั้งกาแฟต่างๆที่เราเห็นที่ขายตามปั๊มไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะครับมีทั้งส่วนที่บริษัทเนี่ยทำเองอย่างเช่นปั๊มปตท.มีตั้งแต่ปั๊มของปตท.เองเอสโซบางจากก็มีตั้งแต่ปั๊มที่เป็นเอสโซบางจากเองและมีคนที่ไปเช่าแบรนด์ไปเซ้งแบรนด์ไปเอาชื่อของเขามาขายนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อรู้แล้วเข้าใจก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าปั๊ม PT มีทั้งของคุณพิพัฒน์เองของครอบครัวเองแล้วก็มีของคนธรรมดาที่ไปเซ้งแบรนด์ก็เหมือนขายน้ำมันแล้วก็แปะป้าย PT เนี่ยนะครับมีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าแบรนด์ PT โดยรวมมีปัญหาคนโกรธรัฐมนตรีอันนี้เราเข้าใจคนที่โกรธนะเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นแล้วรัฐมนตรีก็ชี้แจงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องยอมรับว่ารัฐมนตรีชี้แจงมีปัญหาถึงต้องมีคุณโบมารับการโดนถล่มแทนรัฐมนตรีคุณโบนัฐฐาคุณโบก็เป็นคนที่มารับภาระทัวร์ลงแทนรัฐมนตรีทีนี้เอาอย่างนี้นะครับผมว่าประชาชนโกรธคุณวิพัฒน์แล้วไประบายที่ปั๊มเนี่ยนะครับก็เข้าใจคนโกรธนะครับแต่ว่าพอตอนนี้เราเห็นแล้วว่าอย่างร้านกาแฟในนามแบรนด์เขาเนี่ย1 ใน 4ไม่ใช่ของครอบครัวนะครับจะทำยังไงกับกลุ่มนี้ผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกันแฟร์กับทุกฝ่ายนะครับคนที่ขายในแบรนด์แต่ไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวเขานะครับนั่นคือคุณเป็นรายย่อยเป็นแฟรนไชส์นะครับคุณขึ้นป้ายเลยว่าร้านนี้ไม่ใช่ของคุณพิพัฒน์ร้านนี้ของครอบครัวหนึ่งคุณขึ้นป้ายเลยว่าอันนี้เป็นของธุรกิจบริษัทอะไรซึ่งจริงๆสมมติเวลาเราไปเติมน้ำมันเนี่ยครับมันจะมีบินใบเสร็จเราจะเห็นอยู่แล้วในใบเสร็จนั้นเนี่ยมันเป็นของอะไรเช่นอาจจะเป็นบางจังหวัดอาจจะเป็นบริษัทสหกวงเฮนยานยนต์บริษัทสหนึกออกไหมมันชื่อมันจะต้องเป็นส่วนนี้ปั๊มของเฮียฮวดการขนส่งอย่างเงี้ยขอใบเสร็จทุกปั๊มไปเลยนะครับตัดปัญหาไปเช็คใบเสร็จปุ๊บโอเคกดแบรนด์นะครับแต่ไปเช็คบินเฉพาะของแบรนด์เขาแล้วกันนะอันนี้เป็นบทเรียนเหมือนกันสำหรับคนทำงานการเมืองว่าถ้าคุณทำธุรกิจที่จะต้องพึ่งแบรนด์นะครับแล้วพอคนโกรธนักการเมืองที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยมันกระทบกับแบรนด์นะครับผมว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเห็นใจประชาชนแต่เห็นใจคนที่ซื้อแฟรนไชส์โดยไม่เกี่ยวกับคุณพิพัฒน์ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เกี่ยวคุณขึ้นเลยว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ของครอบครัวคุณพิพัฒน์เอาอย่างนี้แล้วกันโอเคจริงๆมันสอดคล้องกับหลายคนนะที่คุณผู้ชมหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็บอกแบบนี้ขึ้นป้ายเลยจบเรื่องไปมีความคิดเห็นเพิ่มเติมไหมหรืออยากจะ
บางทีก็ขึ้นปลอมได้นะ โอ้โหรัฐมนตรีถึงขั้นที่คนซื้อแฟรนไชส์ต้องขึ้นป้ายว่ามีเกี่ยวกับรัฐมนตรี ก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ฮะปักหมุดให้เลยนะครับ ก็ในโลกโซเชียลอันใหม่เนี่ยก็ปักหมุดให้เลยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกนะฮะขึ้นดูในจังหวัดนี้ คือมันคงไม่มีใครที่ขับรถข้ามจังหวัดไปเติมน้ำมันอยู่แล้วแหละนะครับก็ในจังหวัดนี้พีทีมีตรงไหนบ้างที่เป็นกิจการของครอบครัวนั้นปักหมุดให้เลยปักหมุดให้เลยพีทีตรงนี้นะก็รู้กันนะครับมันจะไปเร็วมากกว่าไม่ต้องไปเพิ่มภาระให้เจ้าของปั๊ม อย่างตัวเลขอย่างที่คุณทิมบอกว่าสมมติในเคสกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยนะครับเป็นแฟรนไชส์ประมาณ 500 ประเทศไทยนี่มีประมาณ 70 จังหวัดก็แปลว่าจังหวัดหนึ่งมีเฉลี่ยแฟรนไชส์ประมาณ7 สาขาคุณก็แชร์ข้อมูลกันในเพจข่าวจังหวัดไปเลยว่าเนี่ย7 สาขาของพันธุ์ไทยเนี่ยนะครับในจังหวัดเราเนี่ยเป็นแฟรนไชส์ล็อกเป้าหรือถ้าอยากจะซื้อ PT หรือกาแฟพันธุ์ไทยไปซื้อที่ปั๊มเหล่านี้แล้วกันอันนี้ให้ประชาชนช่วยกันอย่างแล้วกันจากเรื่องนี้ไปกันต่อคุณผู้ชมครับก็คือเราสงสัยมาตลอดว่าให้ตกลงมันมีการกักน้ำมันไว้ไหมแล้วใครกักนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เอาจริงแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เองนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอันนี้คือระดับรัฐมนตรียุติธรรมลงพื้นที่ไปเองคุณผู้ชมครับก็คือท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์นำทีมลงพื้นที่ตรวจคลังน้ำมันครับคุณผู้ชมไปตรวจคลังน้ำมันของผู้ค้ารายใหญ่มาตรา 7ซึ่งมาตรา 7คืออะไรฮะก็คือผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่นี่แหละครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมครับและไปพบความผิดปกติบางอย่างชัดเจนคือไปพบอะไรรู้ไหมฮะข้อมูลนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่าในเดือนมีนาคมปริมาณน้ำมันที่เข้าไปในคลังที่คลังรับเข้ามาเนี่ยมันมากกว่าปริมาณที่จำหน่ายออกไปอย่างมีนัยสำคัญซึ่งมันต่างจากเดือนก่อนหน้านี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์อาจารย์ทั้งสองท่านเรารู้กันอยู่ว่ายังไม่มีเหตุการณ์อิหร่านนะยังไม่มีเหตุการณ์อิหร่านใช่ไหมเพราะเหตุการณ์อิหร่านมันคือเกิดขึ้นวันที่28วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าเขาไปดูตัวเลขจากกุมภาพันธ์เขาบอกว่าอีกครั้งเนี้ยรับเข้าน้ำมันเข้ามาในคลังกับจ่ายออกไปให้ตัวเลขมันสัมพันธ์กันใกล้เคียงกันก็ปกติไงแต่พอเข้ามีนาคมเฮ้ยทำไมเองรับน้ำมันเข้ามาเราออกน้อยจังเลยวะนั่นหมายความว่าอะไรเก็บไว้ในคลังไม่ยอมปล่อยออกใช่หรือเปล่าถูกต้องไหมฮะซึ่งอาจจะเข้าข่ายกักตุนหรือประวิงการขายเพื่อรอให้ราคาน้ำมันมันปรับขึ้นโดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าเตรียมให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษแล้วนะและอาจจะดำเนินคดีถึงขั้นข้อหาอ้างยี่และกฎหมายฟอกเงินด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้คุณผู้ชมเอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปดูอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ศิโรจน์รายการผมเนี่ยเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นรายการที่เกิดมาเพื่อที่จะด่าใครอย่างเดียวนะฮะครับใช่แต่ว่า6วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คงต้องยอมรับแหละครับว่าเราพยายามหามุมในการชื่นชมแต่มันแขกรับเชิญมาแล้วรู้สึกไม่เห็นก็เลยเป็นในทางด่ามากกว่าครับ6วันติดแต่วันนี้เล่าให้ฟังว่านี่เขาทำอะไรอยู่แบบนี้นั่นหมายความว่าเอาจริงเอาละที่ผ่านมาไม่ต้องพูดเอาตอนนี้ดีกว่าอาจารย์นี่ภาพเอาจริงใช่ไหมไปตรวจคลังน้ำมันแบบนี้คลังใหญ่ด้วยเอาจริงเลยใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มาถูกทางนะครับแล้วก็หวังว่าพอมาถูกทางแล้วนะครับการดำเนินการต่างๆจะเข้มข้นเช่นนะครับสมมุติตรวจในเคสนี้ได้นะว่าถ้ามีการกักตุนจริงนะครับการกักตุนเนี่ยมันจะต้องมีขบวนการเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อคุณกักตุนแล้วคุณปล่อยน้ำมันเนี่ยคุณปล่อยผ่านใครปล่อยผ่านจ็อบเบอร์กลุ่มไหนปล่อยผ่านรถขนน้ำมันกลุ่มไหนปล่อยไปยังปั๊มไหนนี่แค่จุดเริ่มต้นนะนี่คือจุดเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นในเคสนี้นะครับถ้าเขาผิดจริงนะครับมันจะต้องไม่จบด้วยการฆ่าตัดตอนเขามันจะต้องทลายโครงข่ายทั้งหมดแล้วผมว่าถ้าเกิดมันมีผู้ประกอบการเจ้าของแบบนี้นะครับเขาคงไม่ได้ทำคนเดียวหรอกเขาคงมีพรรคพวกที่ทำอะไรในแบบเดียวกับเขาเนี่ยหลายๆคนที่ทำเพราะฉะนั้นถ้าเขาผิดจริงนะครับเคสนี้จะต้องถูกขยายผลอย่างเข้มข้นแต่ผมย้ำอีกนิดนึงครับว่าเวลาตำรวจจะเอาผิดใครเนี่ยการตั้งข้อหาเว่อร์เนี่ยไม่ใช่ทางออกนะครับตั้งข้อหาเวอร์พอไปถึงอัยการพอไปถึงศาลเนี่ยนะครับมันตกได้นะครับมันต้องตั้งข้อหาที่มันสมเหตุสมผลอย่างอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยผมทักไว้ก่อนนะครับบางทีตั้งไปแล้วเนี่ยอัยการเขาไม่ส่งฟ้องเพราะข้อหามันเวอร์ไปผมว่าข้อหากักตุนต่างๆเนี่ยหนักพอสมควรแล้วถึงขั้นซ่องโจรเนี่ยนะครับ
ถึงขั้นอ้างยี่ ถึงขั้นอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยนะครับ ฟอกเงิน ฟอกเงินเนี่ยโอเคพอกล้อมแกล้มได้แต่ถึงขั้นอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับตั้งแรงๆไว้ก่อนนะแล้วไปถึงอัยการเกิดอัยการยกฟ้องเนี่ยมันหลุดนะเพราะฉะนั้น DSI ต้องฟ้องตามคดีตามข้อเท็จจริงแล้วขยายผลเรื่องนี้ให้ได้แต่เคสนี้ถือว่ามาถูกทางจริงๆผมคิดว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ได้จะเข้าข้างรัฐบาลแต่ว่าผมคิดว่ารัฐบาลเองหลังจากที่ถูกคนด่าอย่างนั้นเขาก็พยายามจะตั้งหลักแล้วนะอย่างการพยายามขึ้นราคาน้ำมันนะครับต้องยอมรับเวลารัฐบาลขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยยังไงก็เดือดร้อนแต่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่คนไทยก็จะเริ่มเห็นสัญญาณคือว่าเท่าที่ผมคุยกับคนในทำเนียบเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยมันจะค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับตามตลาดโลกนั่นแปลว่าจำนวนเงินอุดหนุนเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงนะครับและนะครับในสุดแล้วเนี่ยเราจะต้องเจอราคาน้ำมันที่ใกล้ตลาดโลกมากขึ้นเรื่อยๆผมว่าณวันนี้คนไทยก็จะเริ่มเห็นสัญญาณว่าทุกครั้งที่ราคาน้ำมันขยับเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเขาอุ้มน้อยนะครับคือนับไปนับมาตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันที่มันค่อยๆขึ้นทีละรอบเนี่ยมันขึ้นมาเกือบจะ11 บาทกว่าแล้วนะราคาเดิมเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าดีเซลนี่14 บาท14 บาทแล้วเนี่ยมันขึ้นมาเกือบจะ 25-30% แล้วมันยังไม่ใช่จุดจบนะผมว่าทุกคนอาจจะต้องเตรียมใจว่าเราอาจจะเจอภาวะที่ราคาน้ำมันเนี่ยมันจะล่าไปถึง50หรือ worst case scenario คือ60เพราะอย่าลืมว่าตัวเลข60นะครับมันสัมพันธ์กับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เชื่อกันว่ามันจะพุ่งไปถึง$200นะครับถ้าสงครามยังไม่สงบแล้ววันนี้แนวโน้มสงครามไม่สงบยังเป็นเรื่องหลักอยู่นะครับการแถลงข่าวของทรัมป์วันนี้เนี่ยนะครับทรัมป์ไม่ยอมตอบเรื่องจะยกพลขึ้นบกหรือเปล่าแปลว่ายกพลขึ้นบกยังเป็นออปชั่นทรัมป์ไม่ยอมพูดเรื่องการหยุดยิงหรือไม่เพราะฉะนั้นการหยุดยิงเนี่ยยังไม่เกิดแปลว่าราคาน้ำมันมีโอกาสล่าไปถึง200ซึ่งถึง200ปุ๊บราคาน้ำมันไทย60ทันทีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมว่าคนไทยก็จะต้องเห็นทิศทางแบบนี้มากขึ้นนะครับก่อนที่จะไปอาจารย์ทรงฤทธิ์นิดนึงฮะอาจารย์ดูทั้งสองท่านดูตรงนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอนี่คืออินโฟกราฟิกที่เราทำมาเพื่อให้เห็นนะครับจากตัวเลขที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่10 มีนาคมนะฮะแล้วก็จะมีการปรับขึ้นกี่ครั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณสัก7 ครั้งใช่ไหมจนไปถึงเมื่อวานนี้วันที่1 เมษายนนะดูแค่ดีเซลนะดีเซลนี่คือกลุ่มใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ตรงนั้นนี่คือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนจริงๆคือดีเซลคุณดูฮะปรับขึ้นทั้งหมดเนี่ยมัน14 บาท 30 สตางค์แล้วนี่ตัวเลขถูกใช่ไหมบวกเลขกันถูกเนาะโอเคเนี่ย14 บาทฮะอ๋อน้องโซจูถ้าตัวเลขผิดก็โทษน้องโซจูใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแล้วกันว่าผมไม่ได้ตรวจโอเคโบบอกว่าส่งให้ผมตรวจแล้วแสดงว่าถ้าผิดหน้าจอคือผิดที่พิธีกรผิดที่ผมนะอาจารย์สมฤทธิ์ราคาเนี่ยในจากวันที่10จนถึงวันที่1 เมษายนเนี่ยมันขึ้นมาเกือบ 30-40% ซึ่งถือว่าเยอะนะเยอะแล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้นตรงนี้อีกใช่ไปเรื่อยๆอีกคือผมว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราเห็นสัญญาณแล้วที่เมื่อเราเห็นสัญญาณแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่คนยังโกรธรัฐบาลนะครับกลับไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์บ้างคือว่าวันนี้มาตรการในการช่วยประชาชนเนี่ยมันไม่ชัดมาตรการเท่ากับมาตรการที่ราคาน้ำมันกระชากไงเดี๋ยวเขามีว่าจะช่วยยังไงร้านธงฟ้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังใช่แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยไอการกระชากที่มันเกือบ 40% เนี่ยนะครับจาก10 มีนามาถึง1 เมษายน14 บาทเนี่ยการช่วยประชาชนมันยังไม่กระชากตามไงมันยังเป็นมาตรการในอากาศอยู่อะโอเคแต่เงินมันหายไปเรื่อยๆเนี่ยแต่อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมว่าตอนนี้รัฐบาลเกือบจะมีอำนาจเต็มแล้วมาตรการในการช่วยประชาชนมันต้องยิงเข้ามาได้แล้วโอเคงั้นเอาประเด็นของอาจารย์สมฤทธิ์ก่อนที่ถามอาจารย์ศิโรจน์ไปแล้วอาจารย์สมฤทธิ์คิดเห็นยังไงกับการที่ลงไปทลายแล้วลงไปลุยคลังน้ำมันอาจารย์พูดตรงๆไม่งั้นมันก็จะมีน้ำมันหลุดเล็ดลอดออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอีกมีต่อเนื่องไหมล่ะหรือแค่เป็นข่าวก็จบใช่อาจารย์ทรงฤทธิ์ถามคำถามสั้นๆแล้วมันอย่าจับแบบภาพเป็นข่าวอย่าจับแบบภาพเป็นข่าวแค่ครั้งเดียวใช่ไหมล่ะแล้วก็แค่เจ้าเดียวเจ้าอื่นก็ยังสวาปามได้ต่อแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะเห็นคือความต่อเนื่อง1ความต่อเนื่องนะครับอันที่2เนี่ยจริงๆในเรื่องของระบบคลังน้ำมันนะครับมันสามารถที่จะเอามาเป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อประชาชนได้ว่าในคลังน้ำมันระบบนี้เรามีอยู่เท่านั้นเท่านี้นะครับไม่ใช่บอกแค่ว่าเรามีใช้ไปอีก100 วันนะครับแล้วทีนี้ไอ้การค้าปลีกการค้าอะไรเนี่ยรายอื่นๆมันมียังไงบ้างนะครับนั่นคืออันหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกฮะมันมีค้าเถื่อนได้ก็เพราะว่าการตรวจสอบการตามจับการปราบปรามมันไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหมฮะแต่อีกอันหนึ่งคุณชินความตั้งใจของคนที่มาเสียสละเพื่อประเทศชาติอันนี้ก็ต้องตั้งเป็นคำถามด้วยยังไงอาจารย์
ก็เอามารับใช้ประชาชนไม่ใช่มาเอาประโยชน์จากประชาชนจริงไหมผมขออนุญาตยกตัวอย่างประเทศในอาเซียนที่รับมือกับวิกฤตเดียวกันนี้ได้ดีที่สุดคือเวียดนาม อ๋อเหรอใช่ยังไง เวียดนามรัฐบาลเขาตัดภาษีเฮี้ยนเลยไง ภาษีมูลค่าเพิ่มตัดภาษีเบนซินตัดภาษีสิ่งแวดล้อมเขาตัดหมดไงซึ่งบ้านเราในรัฐบาลไม่ยอมทำไง เชิญอาจารย์สุรินทร์ต่อ ผมยกอย่างนี้นะครับก็คือเวียดนามเขาทำตามสเต็ปที่มันเกิดขึ้นในวิกฤตการณ์นะฮะเขาไม่มีกองทุนพลังงาน ไม่มีกองทุนชดเชยน้ำมันเหมือนบ้านเรานะครับแต่เขามีแบบนี้เมื่อรัฐบาลเขาคำนวณแล้วบอกว่าถ้าปล่อยไปตามกลไกตลาดเนี่ยประเทศเนี่ยหยุดชะงักเลยประชาชน110 ล้านคนเนี่ยคือกระจายเลยนะฮะในผลกระทบนั้นในขณะเดียวกันเพราะนั้นวิธีคิดของเวียดนามก็คือว่าเอาปัญหามากระจุกไว้ที่ภาครัฐดีกว่านะฮะสัปดาห์แรกที่ยิงกันสเต็ปแรกที่เขาตัดเลยนะฮะภาษีคือภาษีมูลค่าเพิ่ม 10% VAT VAT นี่นะใช่ตัดเลยใช่ 10% คือประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนเนี่ย 10% นะฮะมีเราเนี่ย 7% ก็ยังบ่นกันอยู่นะแต่ก็ควรบ่นแหละเพราะเราคนจนเยอะนะฮะแล้วทีนี้พอสัปดาห์ที่2ยิงอีกยังยิงต่อใช่ไหมครับเขาไปตัดภาษีเขาเรียกอะไรภาษีสรรพสามิต excise tax excise 19% ตัดออกเลยใช่10 บวก 19 แล้วนะพอถึงสัปดาห์ที่3สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับภาษีสิ่งแวดล้อม 25% ลองบวกดูสิฮะ10 บวก 19 บวก 25 รวมออกมามันคือ 54% ที่เขาตัดไปนี่คือผลประโยชน์ที่รัฐพึงจะได้ใช่ไหมแต่รัฐเอาปัญหามากระจุกไว้ที่ตัวเองเพื่อรอวันเวลาให้สถานการณ์มันกลับคืนสู่สภาวะปกติแต่ถ้าเขาปล่อยแบบนี้มันก็จะเหมือนบ้านเรานี่แหละนั่นหมายความว่ารัฐบาลของเวียดนามบอกอัวอับสอบเองใช่ปึ้งมาลงที่ผมเลยประชาชนอยู่อย่างนี้ก่อนใช่ไอ้ VAT ที่ผมควรจะได้ใช่สรรพสามิตที่ผมควรจะได้แล้วก็ภาษีสิ่งแวดล้อมอะไรที่ผมควรจะได้ตัดทิ้งเลยไม่เอาละแต่เขามีสเต็ปนะโอเคไม่ใช่ว่าทำพรึบทีเดียวใช่แต่เขาดูสถานการณ์โลกใช่ไหมว่ายิงกันสัปดาห์แรกไอ้ที่เราตัดได้ก่อนเราตัดไอ้ VAT ก่อนเว้ยตัดแบตก่อนคือถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับมันคือ 54% ถ้าเวียดนามเติมน้ำมันทุกวันนี้ในราคากลไกตลาดนะครับดีเซล95 บาทถ้าไม่ตัดพวกนี้ออกดีเซล90ลิตรละ95 บาทของเวียดนามเหรอฮะใช่ครับเพราะเขาก็นำเข้า 100% ผมเสริมนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดเอาตัวเลขที่รัฐบาลเวียดนามยอมเฉือนเนื้อตัวเองนะครับนั่นคือการยกเลิกภาษีต่างๆเนี่ยเขาเสียรายได้ประมาณเดือนละ 8,000 ล้านบาทนะครับอันนี้คือตัวเลขที่รัฐบาลเนี่ยยอมเฉือนเนื้อเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนในบ้านเราเนี่ยก็มีคนเรียกร้องพรรคประชาชนก็เรียกร้องนะครับอาจารย์ต้นเนี่ยพูดถึงเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับพูดถึงเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่งท้องถิ่นนะครับพูดถึงเรื่องภาษีสัมปทานมิตรนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็มีพูดบ้างแต่ประชาธิปัตย์คุณกรณ์จะไปโฟกัสเรื่องกองทุนเรื่องของค่าส่วนต่างมากกว่ามันแต่ละพรรคเนี่ยพยายามคิดเรื่องพวกนี้แต่ว่าเรื่องภาษีเนี่ยนะครับผมคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็พูดถูกนะครับเพราะมันก็เหมือนกับเคสเวียดนามคือรัฐบาลเนี่ยต้องยอมเฉือนเนื้อนะครับตอนนี้ประมาณการกันอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเรานะครับยกเลิกภาษีสรรพสามิตในบ้านเรา1 บาทรัฐบาลจะเสียรายได้ 2,000 ล้านบาทนะครับถ้าเกิดเลิก2 บาทนะครับก็จะเสียรายได้ประมาณ 4,000 ล้านบาทแล้วตอนนี้ถ้าคุณทินดูกราฟิกเมื่อกี้เนี่ยนะครับราคาน้ำมันมันพุ่งไปแล้ว14 บาทนะครับถ้าเกิดทำอย่างที่หลายคนเรียกร้องก็คือว่ารัฐบาลกล้าลดราคาภาษีสรรพสามิตลงมาสัก6 บาทหรือ7 บาทได้ไหมนะครับราคาน้ำมันจะลงมา7 บาททันทีนึกออกไหมครับถ้าเกิดรัฐบาลกล้าลดเนี่ยนะครับราคาน้ำมันก็จะลดลงมาในสัดส่วนเดียวกันกับภาษีที่เสียไปทันทีแปลว่าถ้าเอาสูตรนี้เนี่ยนะครับคุณช่วยคนทั้งประเทศคุณช่วยภาคขนส่งคุณช่วยประชาชนคุณช่วยสินค้าและบริการซึ่งทุกอย่างมันจะแพงคู่ขนานกับราคาน้ำมันนะครับถ้าคุณยอมทำสูตรนี้คือลดภาษี3% 6 บาทเนี่ยแปลว่ารัฐบาลไทยจะเสียรายได้เข้าประเทศนะครับเดือนหนึ่งประมาณ 12,000 ล้านบาทคิดเป็นตัวเลขเนี่ยมันดูเยอะแต่เวียดนามเนี่ยเขายอมเสีย 8,000 ล้านบาทเราเนี่ยก็สามารถทำแบบเดียวกันได้คือคุณเสีย 12,000 ล้านบาทแต่คุณได้ช่วยคน60 ล้านคนซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันคุ้มแต่นี่มันคือวิธีคิดของคนเป็นรัฐบาลแล้วว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนในบ้านเราเนี่ยนักการเมืองคิดว่าถ้าเกิดเขาลดภาษี
เขามีรายได้น้อย พอมีรายได้น้อยเขาจะเอาเงินไปทำโครงการต่างๆ เยอะ ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเราคิดในมุมประชาชนเนี่ยวันนี้ประชาชนจนลงใช่ไหมคำตอบคือใช่ คนค่าแรง 380 บาท แต่ราคาน้ำมันขึ้น 14 อย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับคนทุกวันนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วมันประหยัดก็มันไม่มีอะไรให้ประหยัดแล้วค่าไฟก็จะขึ้นอีก ชาวนานะครับตังค์จะซื้อน้ำมันมาเติมค่าไถนาก็ไม่มีแล้ว อยู่บ้านจะอาบน้ำปะแป้งนอนนุ่งผ้าขาวม้าตากพัดลมให้สบายใจเนี่ยค่าไฟก็แพงแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องยอมเฉือนเนื้อตัวเอง อันนี้คือแนวทางของเวียดนาม ใช่ เราต้องทำอย่างนั้น แล้วเดี๋ยวขอโทษนะอีกนิดหนึ่งคือตอนนี้นะครับถ้าเกิดรัฐบาลอ้างว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องรายได้ ผมบอกเลยกันว่ารัฐบาลเขามีแนวคิดจะกู้เงินอยู่แล้วมันเมื่อคุณมีความคิดจะกู้เงินอยู่แล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณ100,000 กว่าล้านอะไรประมาณนี้นะครับไอ้รายได้ที่คุณเสียจากภาษีไปเนี่ยครับคุณจะได้ถัวมาจากเงินกู้ตรงนี้ไงเพราะเงินกู้จะเป็นเงินกองใหม่ที่รัฐบาลเอาเข้ามาสู่ระบบได้ดังนั้นที่สุดแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่คุณจะใช้ของรัฐเนี่ยมันไม่ลดลงหรอกเพียงแต่คุณเนี่ยจะต้องกรีดเนื้อรัฐบาลแค่นั้นเองจะกรีดไหมคือเวียดนามคนยังใช้ชีวิตตามปกติครับนะครับไม่ต้องไปกักตุนไม่ต้องเอาถังน้ำไปเติมน้ำมันไม่ต้องไปรอคิวไม่ต้องไปลุ้นว่าจะประกาศขึ้นหรือไม่ขึ้นคือทุกอย่างยังเป็นใช่ครับแล้วก็ต้นทุนชีวิตต้นทุนการใช้ชีวิตสินค้าก็ไม่ต้องตามไปแก้ไม่ต้องเอาธงฟ้าไปปักตรงนั้นปักตรงนี้เพราะว่าเขาควบคุมกลไกโดยใช้อำนาจรัฐเข้าไปแทรกแซงเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหามันบานปลายนะฮะจริงๆเรามีกลไกที่มากกว่าเวียดนามเรามีกองทุนน้ำมันใช่ไหมถ้าไม่อยากไปแตะภาษีพวกนั้นก็ปล่อยมันเหมือนเดิมคุณก็เอาเนี่ยยอมเป็นหนี้ที่กองทุนแล้วในภาวะปกติคุณก็ขายน้ำมันแพงกว่าปกติได้แล้วก็ชักเข้าไปใช้เวลาเอาไปคืนได้เราเคยติดเป็นแสนล้านเราก็ทำมาแล้วใช่ไหมแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ก็หาทางลงอยู่ทุกวันนี้มันเห็นผลกระทบไปทั่วโลกแล้วเนี่ยนะมันคงอีกไม่ไกลนะครับในสิ่งที่จะทำแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกมันอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไหมอะไรที่นะมาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้มันถึงเกิดการแบนไอ้ปั๊มแบบนี้เห็นไหมครับมันก็เกิดเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ผมถึงเน้นคำว่าเมื่อเสียสละตัวเองมารับใช้ประชาชนแล้วเนี่ยก็ควรทำอย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับเห็นอบจ.ปทุมธานีเขาทำไหมเขายกเลิกภาษีที่จะเก็บจากน้ำมันเข้าท้องถิ่นอันนั้นขนาดอบจ.เขายังมีปัญญาคิดนะเขายังยอมกรีดเนื้อตัวเองอบจ.ยังคิดได้เลยครับอบจ.ปทุมครับแล้วอบจ.ปทุมเนี่ยสนิทกับพรรคไหนทุกคนก็รู้ถ้าระดับบิ๊กแจ๊สแกยังคิดได้เนี่ยรัฐบาลทำไมคิดไม่ได้ครับไม่งั้นก็เอาบิ๊กแจ๊สมาเป็นนายกประเทศไปเลยไหมล่ะคุณผู้ชมก็นายกอบจ.เขายังกล้าเฉือนเนื้อตัวเองไม่เอาภาษีเลยครับ อาจจะนำร่องก็ได้นะฮะคุณผู้ชมแต่อย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมคุณผู้ชมครับรัฐบาลทำอะไรแล้วบ้างดีกว่าเอางี้เอาเพื่อความเป็นธรรมน่าจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเราสักแต่แบบวิจารณ์เดี๋ยวเขาก็มีทำเหมือนกันนะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าจากฝั่งรัฐบาลกันบ้างครับเพื่อความเป็นธรรมพ่อแม่พี่น้องประชาชนฮะตอนนี้ภาครัฐลงมือทำอะไรบ้างทีมงานถกไม่เถียงของเราน้องโซจูของผมนะฮะก็ไปรวบรวมข้อมูลที่รัฐบาลทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์วิกฤตพลังงานและแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนณตอนนี้นะครับรัฐบาลทำหลายอย่างรวบรวมเป็นข้อดังต่อไปนี้ฮะเราทำอินโฟกราฟิกมาหรือเปล่าไม่มีนะอ่านนะให้ผมอ่านนะโอเคคุณผู้ชมฟัง 1. โครงการไทยช่วยไทยครับก็คือรัฐบาลร่วมมือกับภาคเอกชนลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 3,000 รายการครับโดยมีสัดส่วนที่ลดสูงสุดถึง 58% ครับเพื่ออะไรฮะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพและเป็นการเพิ่มช่องทางตลาดให้ผู้ประกอบการรายย่อยไปพร้อมๆกันครับนี่ฮะไทยช่วยไทยนี่คือโครงการแรกโครงการ2ต่อเลยนะฮะธงฟ้าประชารัฐครับเปิดร้านค้ารายย่อยเข้าร่วมโครงการครับเปิดรับมาเลยนะฮะมาเพื่ออะไรฮะเพื่อจำหน่ายสินค้าในราคาต่ำกว่าท้องตลาดโดยประชาชนสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นได้ซึ่งช่วยให้ร้านค้าในชุมชนมีรายได้และเกิดการหมุนเวียนของเงินในระดับฐานรากครับต่อกันที่อีกโครงการหนึ่งคุณผู้ชมครับโครงการคนละครึ่ง plus เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่6เมษายนนี้นะครับคุณผู้ชมโดยรัฐบาลตั้งเป้าช่วยเหลือคนไทยอายุ18ปีขึ้นไปจำนวน50ล้านคนมอบวงเงินรวมนะฮะคนละ 2,000 บาทผ่านแอปเป๋าตังค์โดยแบ่งจ่ายเดือนละ200 บาทต่อเนื่องนาน10เดือนเลยครับ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2569 ยาวๆ จนถึงกุมภาพันธ์ 2570 ครับ นี่คือคนละครึ่ง plus ต่อกันที่อีกมาตรการหนึ่งคุณผู้ชมครับ มาตรการความมั่นคงด้านน้ำมันช่วงสงกรานต์นี่นายกรัฐมนตรีมอบอำนาจให้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและท่านรองนายกเนี่ยนะครับ เป็นประธานคุมการบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เพื่อเร่งจัดหาและขนส่งน้ำมันไปยังสถานีบริการทั่วประเทศอย่างเต็มกำลัง การันตีครับว่าประชาชนจะมีน้ำมันเพียงพอสำหรับการเดินทางตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ยาวจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือมาตรการที่จะรับประกันว่าทุกปั๊มต้องมีน้ำมันครับ ต่อมาครับคือมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานกฟผ.ครับมอบส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 ทุกระดับให้อาจารย์ทั้งสองท่านเบอร์ 5 ทุกระดับเนี่ยลดราคาครับและส่วนลดสูงสุดเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาวจำนวน 15,000 สิทธิ์ครับจำกัดวันละ 1,000 สิทธิ์นะฮะประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเมื่อวานนี้ยาวๆจนถึงวันที่ 15 เมษายน 2569 นี่คือมาตรการหลักๆใหญ่ๆที่มานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบรวมถึงอาจารย์ทั้งสองท่านได้รับทราบว่านี่คือความคืบหน้าที่เขาทำไปเขาไม่ใช่ไม่ทำเขาทำครับคุณผู้ชมเราก็เลยต้องนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเขาทำอะไรกันไปแล้วนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมก็มีกิจการจะต้องปิดตัวลงไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตนะอาจารย์ทั้งสองท่านสั้นๆครับเฮียเอียวใช่ไหมถูกไหมครับเฮียเอียวเนาะ เฮียเอียวแห่งโคมอสโคร์ปอเรชั่นทำธุรกิจมา50 ปีครับแต่สุดท้ายท่านบอกว่าแบกต้นทุนวิกฤตน้ำมันไม่ไหวแล้วและเราเห็นได้นะฮะว่านี่คือโดมิโนที่เกิดขึ้นแล้วข่าวเฮียเอียวก็คือนายสุดใจจริยาภากรประธานบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดนี่ฮะซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานผลิตถังพลาสติกและเรือพลาสติกรายใหญ่ของประเทศไทยผมเชื่อว่าคนต้องรู้จักอ่ะที่ใช้พวกเนี้ยเฮียเอียวกับธุรกิจเฮียเอียวเปิดมา50 ปีนะแต่ต้องประกาศปิดโรงงานปิดกิจการครับปิดกิจการเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ปิดไปแล้วนะฮะไม่ไหวครับเนื่องจากแบกรับต้นทุนน้ำมันและเม็ดพลาสติกไม่ไหวเป็นเหตุให้พนักงานตกงานกว่า300 คนแต่เฮียเอียวครับท่านก็ได้จ่ายเงินชดเชยกว่า40 ล้านนะครับ40 ล้านกว่าบาทเนี่ยจ่ายนะครับชดเชยไปเพราะเฮียไม่ไหวแล้วจะไปต่อยังไงตอนนี้เฮียเอียวครับก็ตระเวนเข้าวัดทำบุญแล้วครับทำจิตใจให้ผ่องใสบริจาคน้ำมันดีเซลแหละ 1,000 ลิตรให้วัดบางพลีใหญ่กลางเพื่อนำให้วัดเนี่ยให้วัดนำไปใช้เผาศพผู้ยากไร้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ SME รายใหญ่จริงๆมันเริ่มสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างเป็นสัญญาณอันตรายแบบตรงๆหรือยังฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็เป็นผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าธุรกิจของเฮียเนี่ยมันเกี่ยวกับปิโตรเลียมนะฮะทั้งน้ำมันทั้งเม็ดพลาสติกอะไรพวกนี้มันอยู่ในซัพพลายเชนเดียวกันนะฮะมันก็ตรงอยู่แล้วแล้วยิ่งก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์วิกฤตเนี่ยมันจะต่อเนื่องไปถึงไหนใช่ไหมครับเราต้องรับมือใช่แล้วมันก็ต้องขาดทุนทุกวันใช่ไหมล่ะอำนาจการซื้อของคนก็ลดลงอยู่แล้วนะฮะขายต่อไปก็คือขาดทุนผลิตต่อไปก็คือขาดทุนก็เอาเป็นว่าแทนที่จะรอเวลาให้ขาดทุนไปเรื่อยๆก็เอาเงินที่คำนวณแล้วว่าจะขาดทุนเนี่ยมาจ่ายเป็นเงินชดเชยซะแล้วก็ปิดกิจการใช่แกก็คงคิดสารฐานแล้วแหละทำมา40 กว่าปีก็50 ปี50 ปีนะก็โอเคนะฮะแต่ถ้าคนไม่มีแบบนี้ล่ะ SME รายเล็กทั่วๆไปเนี่ยนะฮะคืออยู่ๆฉันก็หาเงินรายวันเนี่ยแหละเอามาจ้างแรงงานรายวันนะครับอันนี้เหนื่อยอันนี้แหละอันนี้เหนื่อยนะครับคุณผู้ชมอีกนิดนึงฮะคุณผู้ชมคุณเอกนิตินะฮะอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์ทรงฤทธิ์คุณเอกนิติธรรมภาสท่านบอกนะครับว่าวิกฤตครั้งนี้หนักกว่าโควิด -19 อีกนะฮะท่านพูดงี้เลยนะครับแต่ในเวลาเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีเซ็นตั้งกรรมการชุดใหม่ใช้ชื่อว่าคตร.ให้ท่านเอกนิติเป็นประธานเพื่อความโปร่งใสและหลีกเลี่ยงข้อคอรหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะฮะท่านนายกอนุทินบอกเฮ้ย
ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้คุณเอกนิติเข้ามาดูตรงนี้ และคณะกรรมการนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นคณะกรรมการศึกษาแนวทางที่เหมาะสมในการกำหนดค่าการกลั่นและค่าการตลาด ย่อง่ายๆคือคตร.ครับคุณผู้ชม ทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรกับการตั้งคตร.ในครั้งนี้ และท่านเอกนิติจะสามารถเข้ามากอบกู้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะฟังความคิดเห็นทั้งสองท่านแต่ผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆตรงนี้ขออนุญาตมอบของก่อนฮะคุณผู้ชมขอเบรกอารมณ์นิดหน่อยนะฮะเพราะผมมีของต้องมอบแล้วก็ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นของใช้จำเป็นของพวกเราที่ครับโอ้ช่วยประทังชีวิตของพวกเราได้นะฮะคุณผู้ชมครับขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับนี่เม็ดอมซิงค์พลัสอันนี้ครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับขออนุญาตนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมต่อกันที่อ้วยอันโอสถขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถมไม่เถียงขอบคุณมาบาซินที่อยู่เคียงข้างถมไม่เถียงด้วยนะครับอ้วยอันโอสถอาจจะต้องใช้ดมในช่วงนี้นะเครียดเรื่องน้ำมันเครียดนะ แต่จริงๆมีอีกท่านหนึ่งที่อาจจะต้องส่งไปให้เขาแล้วเราอาจจะเรียนเชิญมารายการคือคุณโบนัฐฐามีคำถามเกิดขึ้นเพิ่งนึกออกทำไมเกิดขึ้นว่าเอาตรงๆเถอะเมื่อวานนี้อาจารย์จังหวะมันโบ๊ะบะจังหวะมันนรกมากเลยเนาะพอบอกว่าประกาศเป็นเฟกนิวนะ3 เอาเบอร์เลยไหมผมมีเบอร์เอาอย่างนี้ อาจารย์คิดว่าโดนวางงานไหมนี่คือหนึ่งคำถามเดี๋ยวจะฟังอาจารย์นะฮะแต่ขออนุญาตครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือของดีจากอ้วยอันโอสถครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะฮะถ้าคุณโบมารายการอาจจะต้องหลังจากยาอมไปเสร็จดมเสร็จปุ๊บอาจจะต้องท้องอืดท้องเฟ้อต้องเจอของนี่แหละฮะยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับรักษาลำไส้อักเสบนะรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวครับ49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่นี่ฮะของดีครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากๆครับมอบให้กับทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอันนี้ของดีหอมทะลุถุงนี่ฮะ Farmhouse Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farmhouse ครับคุณภาพทุกคำอร่อยพรีเมียมยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium นะครับอันนี้คือ Whole Wheat ครับ Rich and Soft Whole Wheat Bread Royal Bread นี่นะฮะ Royal Bread Made Fresh Daily นี่ครับขอบคุณมากๆนะครับ Farmhouse มอบให้ท่านละหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับโฉมใหม่ด้วยนะอันนี้นะ Farmhouse ครับต่อกันที่น้ำปลาที่ผมเชื่อว่าต้องมีทุกบ้านแน่นอนเลยนะฮะใช่ครับก็คือน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้แล้วนะฮะง่ายๆเลยตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแพ็คแล้วก็ยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับพี่ตู่จตุพรบอกว่าน้ำปลาแท้ตาทิพรสเนี่ยน่าจะเป็นอาหารหลักของพวกเราในช่วงนี้คลุกกับข้าวกินน้ำปลาใจพี่ตู่จันทพรนี่มันรวยไม่ไหวแล้วนะไม่รู้แหมตอนแรกบอกว่าเงินเต็มกระเป๋าร้องขอชีวิตไม่รู้สิจบแล้วใช่ไหมหมดแล้วเหรออ้อเหรอฮะ
อ๋อเดี๋ยวขายเสื้อทีหลังสั้นๆเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์ต้องรีบไปเอางี้ ครับ อาจารย์ศิโรจน์สั้นๆนิดเดียว ครับ ท่านเอกนิติธรรมภาสเป็นประธานคตร.แต่ในเวลาเดียวกันเราก็มีศูนย์บริหารและติดตามสถานการณ์การสู้รบในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือสบก.ซึ่งทั้งสองศูนย์นี้ทำงานอาจจะแตกต่างกันนะฮะ แตกต่างกันครับแตกต่างกัน แต่ว่ากรณีตั้งคุณเอกนิติสำหรับผมนี่มาถูกทางนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คนไทยกังวลก็คือเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมัน ซึ่งต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็ไปโยงกับเรื่องค่าการกลั่น ค่าการตลาดแล้วเรื่องค่าการกลั่นค่าการตลาดเนี่ยคนไทยอยากเห็นการลดมานาน ซึ่งโรงกลั่นเขาไม่ยอมนะครับแล้ววันเนี้ยนะครับรัฐบาลได้ใช้อำนาจตามกฎหมายที่ตัวเองมีทุกทางนะครับคือการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับผมก็บอกว่าการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไม้แข็งที่ส่งสัญญาณว่าวันนี้รัฐบาลจะขยับเรื่องค่าการกลั่นแล้วก็ค่าการตลาด ซึ่งจะนำไปสู่การทำให้ราคาน้ำมันที่ประชาชนจ่ายมันต้องลดลง โอเค นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่มาถูกทางแล้วหวังว่าคุณเอกนิติทำแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่แค่เป็นการเสนอแนวทาง ซึ่งไม่มีการทำอะไร เพราะบ้านเราชอบมีการตั้งคณะกรรมการแล้วสรุปแล้วไม่มีใครทำอะไร ซึ่งแปลว่าเรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับพี่หนูและ โอเค ตั้งเอกนิติมาแล้วพี่หนูไม่ทำอะไรก็ต้องไปเช็คบินพี่หนูอนุทินแล้วนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับนโยบายอนุทิน plus จะเป็นอนุทินพัง ถ้าเอกนิติทำมาแล้วไม่ทำอะไร โอเคเดี๋ยวนิดนึงฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ขออนุญาตนะเพราะเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์ต้อง ครับ เดินทางแล้วสั้นๆนิดเดียว ได้ อันนี้ ครับ ผมเข้าใจแล้วเอาประเด็นของคุณโบนัฐาก่อน คิดว่าโดนวางงานไหม ผมคิดว่าไม่โดนวางงานนะครับผมคิดว่าไล่ไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมันเป็นถ้ามันมีการวางงานมันคือวางงานจากไอ้ขบวนการกักตุนน้ำมันนะครับขบวนการปั่นราคาน้ำมันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในหน่วยงานรัฐผมคิดว่ายังไม่ได้โดนวางงาน เพราะว่าไล่ไทม์ไลน์แล้วเนี่ยนะครับราคาน้ำมันข่าวปล่อยมันมา3 โมงครึ่งนะครับการประชุมกบน.เกิดขึ้นประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งตัวเลขทางการออกเพราะฉะนั้นผมว่ายังไม่มีการวางงาน แต่ถ้าถามว่าสงสัยเรื่องข้าราชการทำงานให้รัฐบาลเต็มที่ไหมผมมีความสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพาณิชย์เพราะผมรู้สึกว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยรั่วบ่อยนะครับเรื่องปุ๋ยจะมีสิงหาแต่ถึงเวลาบอกว่ามีแค่เมษาไอ้อย่างเงี้ยรั่วหรือว่ากระทรวงพาณิชย์ข้าราชการบอกรัฐมนตรีว่าสินค้าไม่มีอะไรแพงขึ้นนะคะแล้วรัฐมนตรีก็จำคำพูดข้าราชการบอกว่าไม่มีอะไรแพงขึ้นนะคะไอ้อย่างเงี้ยผมสงสัยว่ามีคนวางงานรัฐมนตรีหรือเปล่า โอเค เก็บไว้ให้คิดคุณผู้ชม แต่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ก่อนนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทีมงานฮะรบกวนหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะได้สนทนาธรรมกับอาจารย์ทรงฤทธิ์กันต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากอาจารย์ฮะ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับเอ้ายังไงน้องไปจัดการอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงเอาไปเลยนี่ ใส่เป้ก็ได้ นี่ร้านขายของชำของผมทำงานอย่างเต็มที่นะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ศิโรจน์ครับคุณผู้ชม อาจารย์ศิโรจน์พูดตรงนะว่าสุดท้ายสุดเนี่ยตั้งคณะกรรมการอะไรก็แล้วแต่จะกี่คณะกรรมการถ้าคณะกรรมการมาแล้วก็ตั้งไปแล้วไม่ได้สารงานอย่างต่อเนื่องมันก็เท่ากับเป็นการตั้งเพื่อที่จะสร้างภาพบางอย่างหรือเปล่าอาจารย์ ก็เป็นไปได้นะฮะก็คือเวลามีวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยวิธีที่เราใช้ก็คือจะต้องตั้งพิเศษขึ้นมานะเพื่อดูแลแต่ทีนี้เอาอย่างนี้ เราเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 มานานหรือยังคุณทินมากเราเจอปัญหาหมอกควันจากการเผาป่ามานานหรือยังมากเรามีคณะกรรมการทุกปีไหมเห็นไหมก็คือว่ามันก็เสมือนถึงว่ามันเป็นวิธีการที่มักจะใช้กันเวลามีปัญหาฉันก็ตั้งนะครับแต่พอมันซาลงเนี่ยก็หาย นะครับก็เอาเป็นว่าเราใช้คำว่าการแก้ไขปัญหาอย่างมีบูรณาการเนี่ยแบบพร่ำเพรื่อมากจากแค่คำพูดแต่เวลาเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้ทำนะฮะน้ำท่วมภัยแล้งเราก็เจอมาทุกยุคทุกสมัยเอาเข้าก็พอมาถึงหน้าแล้งก็ห้ามใช้น้ำนะห้ามปลูกข้าวนะมันซ้ำๆกันก็ใช่ไงครับก็เพราะฉะนั้นก็หวังว่าตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะรักษาก็คือรักษาคำพูดแล้วก็มีความรับผิดชอบอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็คณะอะไรนะคตรเนี่ยก็ไปสะสางซะไอ้เรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ระยะยาวของชาติเนี่ยก็ควรทำนะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่น้ำมันมันยังมีทั้งลมมันยังมีทั้งโซลาร์เซลล์มันยังมีทั้งไบโอแมสเราก็ยังมีถ่านหินอะไรพวกนี้นะครับคือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดปัญหามลภาวะก็เพราะว่า
คนลงทุนเลือกใช้เทคโนโลยีที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยไป เราสามารถที่จะเพิ่มคอสเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยเรามีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่แม่เมาะซึ่งส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแต่ทุกวันนี้แม่เมาะเนี่ยได้แก้ไขตัวเองได้แล้ว โดยใช้เทคโนโลยีแล้วเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าโครงการไหนต่อไปนี้ถ้ารัฐจะลงทุนรัฐจะสร้างรัฐจะส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ควรที่จะรับผิดชอบจากจุดสูงสุดไว้เลยนะครับไม่ใช่ผ่อนว่าเอาสเต็ปนี้ได้นะสเต็ปนี้ได้นะก็คือรับผิดชอบเลยฮะจะได้ไม่มาตามแก้ปัญหาทีหลังเหมือนมาตรการที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เห็นไหมฮะพอเราปล่อยน้ำมันตามกลไกตลาดก็ต้องมาลดราคาอันนี้นะควบคุมอันนี้นะแต่ว่าถ้าคนรากหญ้าที่เขาเข้ามาถึงไอ้ตรงนี้ไม่ได้ล่ะเขาก็รับเต็มไปแล้วใช่ไหมครับก็เหมือนคลิปที่เราเห็นนั่นแหละเราเติมน้ำมันชาวบ้านเนี่ยเขาเติมน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เต็มถังนะครับแล้วทุกวันนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเต็มถังด้วยซ้ำเพราะเงินเขาอย่างเท่าเดิมแต่เขาต้องเพิ่มเงินเข้าไปในการซื้อพวกนี้นะครับแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยว่าต้นทุนการผลิตสินค้าต่างๆมันก็ขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็มันไม่มีใครผลิตสินค้ามาเพื่อที่จะขาดทุนอยู่แล้วนะคะนั่นแหละครับมันก็ต้องดูที่ผมยกตัวอย่างเวียดนามเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีก็อาจจะเป็นโมเดลแบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคืออย่างนี้ถ้าพูดถึงคตร.นำโดยท่านเอกนิตินะครับมีความหวังสำหรับตัวผมมีความหวังเพราะเราติดตามข่าวติดตามอะไรเนาะแล้วก็คุยกับทีมงานเหมือนกันมีความหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งท่านเอกนิตินำและอย่าลืมว่าในนี้ไม่ใช่มีแค่ท่านเอกนิติอย่างเดียวท่านเดียวนะฮะยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ท่านสุปจีธรรมพันธ์ท่านเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยอยู่ในคณะกรรมการนี้ด้วยและอีกท่านหนึ่งนะที่น่าจะให้เกียรติกับรายการอีกครั้งหนึ่งจริงๆทั้งท่านเอกนิติเคยมารายการแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีพลังงานถ้าฟังจากการที่ท่านเอกนัทได้ให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นของพี่สรยุทธ์นะฮะคุณหมาแก่พี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์แล้วจริงๆผมก็ได้คุยนอกรอบกับท่านเอกนัทแล้วเนี่ยเอาจริงนะคืออันนี้น่าจะไม่ได้หรอกครับก็คือสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันต้องตัดในสิ่งที่ผลประโยชน์ทับซ้อนออกให้ได้ถูกครับนะครับคือตราบใดที่ยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยคุณจะเอาใครมาก็แล้วแต่นะครับเหมือนกรณีคุณโบเนี่ยเห็นไหมครับไม่ได้ถูกวางยาหรอกครับก็คือว่าก็เข้ามาก็พากันเข้ามาได้อยู่แล้วก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกเมื่อเราเอาชีวิตคนไปผูกกับกลไกตลาดในสิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกในทางอื่นได้มันก็คือการเลือกผิดทางใช่ไหมครับก็นั่นแหละฮะสำคัญสุดครับก็คือว่าอย่าเอาเป็นแค่มาตรการฉุกเฉินเพราะว่าวิกฤตการณ์พวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพราะมันเป็นเงื่อนไขหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ใช่ปัจจัยภายในที่เราควบคุมได้นะครับแต่อันไหนที่เราควบคุมได้เนี่ยนั่นแหละมันควรที่จะรักษาไว้แล้วก็สร้างให้มันมีประสิทธิภาพซะนะครับนั่นแหละสำคัญที่สุดครับอาจารย์ฮะคุณผู้ชมครับสั้นๆนิดเดียวฮะถ้าสมมติสถานการณ์ยังไม่แก้ไขอย่างเร่งด่วนหรือว่าเข้ามาจับให้มันถูกจุดนะให้มันตรงจุดจริงๆเนี่ยมันจะเกิดกระแสของประชาชนที่เขารับกันไม่ไหวแล้วพอจุดหนึ่งพอรับไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแสดงออกในรูปแบบต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมครับม็อบมาแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับก็คือเครือข่ายแรงงานนำโดยคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ได้รวมตัวชุมนุมบริเวณหน้ากระทรวงแรงงานก่อนจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นหนังสือต่อภาครัฐให้เร่งแก้ไขปัญหาราคาพลังงานและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นอย่างเร่งด่วนนะครับโดยทางกลุ่มได้เสนอข้อเรียกร้องสำคัญ7ประการด้วยกันซึ่งรวมถึงการขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่30 บาทต่อลิตรตลอดจนพิจารณาดึงกิจการโรงกลั่นน้ำมันกลับมาเป็นของรัฐนะเพื่อความมั่นคงของประเทศทางด้านของพลังงานและยังมีข้อเสนอบอกให้ยกเลิกสัญญาการซื้อไฟฟ้าจากเอกชนที่ไม่เป็นธรรมด้วยอันเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนต้องแบกรับค่าไฟฟ้าในราคาแพงอีกทั้งยังเรียกร้องให้รัฐควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างจริงๆจังๆควบคู่ไปกับการปรับฐานค่าจ้างขั้นต่ำ
ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องแรงงานที่กำลังเผชิญกับภาวะค่าใช้จ่ายล้นตัวอยู่ในขนาดนี้นะครับเราฟังเสียงท่านนิดนึงไหมสั้นๆฮะมาเชิญครับ มีการผลิตไฟฟ้าให้แก่ชาติและประชาชนเกิดการแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานแล้วใจคิดว่าเท่าไหร่ที่จะทนไม่ไหว50 บาทที่ทนไหวไหมผมว่าแค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วนะ44 บาทที่ทนไม่ไหวแล้วเราว่าเอาก็จริงๆอย่างที่บอกก็คือว่าสต็อกเก่ามาขายราคาใหม่อันนี้ก็เจ็บปวดแล้วนะส่วนราคาใหม่ที่เกิดก็เริ่มตั้งแต่วันที่107เป็นต้นไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปแต่วันนี้ก็รู้กันว่าสต็อกเก่ามาขายราคาใหม่อันนี้ก็มีความเจ็บปวดรับไม่ไหวแล้วนะส่วนสถานการณ์ข้างหน้าผมว่าในท่ามกลางการศึกสงครามนี้ก็มีกระบวนการในการเจรจาต่อสายกันอยู่ซึ่งแน่นอนที่สุดมันอาจจะจบช้าหรือจบเร็วก็ขึ้นอยู่เงื่อนไขภายนอกต้องดูกันต่อไปแต่ว่าคิดว่าในจังหวะที่เรากำลังอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้รัฐบาลก็มีหน้าที่ในการเจรจาหาพลังงานแหล่งสำรองอะไรทั้งหลายมาหาแนวทางเหล่านี้แต่วันนี้เนี่ยเอาอย่างเดียวก็คือว่าขึ้นราคาอันนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับท่านนี้คือประธานกลุ่มสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับคุณสาวิตแก้วหวานพูดแบบชัดเจนไหนท่านพูดถึงเรื่องของค่าไฟแล้วผมขออนุญาตไปค่าไฟนิดนึงอัปเดตอาจารย์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเตรียมตัวรับแรงกระแทกกันให้ดีนะฮะเพราะล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เองวันที่1 เมษายนนะครับที่ประชุมกกพ.นะครับก็มีการเตรียมที่จะเคาะราคาค่าไฟนะครับเคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือค่าไฟงวดหน้าคือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้เตรียมปรับขึ้นราคาแน่นอนโดยผลการพิจารณาเห็นชอบให้เก็บค่า FT อยู่ที่ 16.23 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งพอเอาไปบวกกับค่าไฟฐานเดิมที่มีอยู่3 บาท 78 สตางค์ก็จะทำให้ค่าไฟเฉลี่ยพุ่งไปอยู่ที่3 บาท 95 สตางค์ต่อหน่วยครับและที่สำคัญคือราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับสรุปง่ายๆแบบชาวบ้านก็ต้องบอกโอ้โหนี่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเราต้องจ่ายค่าไฟในราคาหน่วยละเกือบ4 บาทเลยนะครับใช่ไหมคุณโบตามนี้นี่คือล่าสุดออกมาเป็นแบบนี้ครับอาจารย์ทรงฤทธิ์เตรียมรับแรงกระแทกกันทั่วหน้าเลยนะฮะอาจารย์มันก็ทำไงล่ะฮะเราไม่ได้มีพลังงานสำรองเพียงพอนะครับแล้วก็เราพูดในเรื่องของพลังงานทางเลือกเนี่ยก็มานานแสนนานแล้วก็เหมือนยุคที่เราเคยเติมน้ำมันลิตรละ50 บาทเราก็ไปส่งเสริมไบโอดีเซลอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะแต่พอมันลดลงมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ต่อเราไม่สานต่อนะฮะทั้งที่ถ้าเราไปเน้นไอ้พวกไบโอทั้งหลายเนี่ยนะเอามาเติมเนี่ยไม่ว่าจะสูตร E อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันก็คือการรับประกันรายได้ให้กับเกษตรกรได้อยู่แล้วในด้านหนึ่งนะครับมันก็คือสร้างฐานให้ประชาชนหรือว่าเกษตรกรที่เขาทำสวนปาล์มอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะฮะหรือข้าวโพดมันสำปะหลังมันก็สามารถเอามาทำพวกเอทานอลได้แทนที่เราจะส่งออกในราคาที่เขากดราคาจากกลไกตลาดโลกแล้วเราก็สร้างฐานจากข้างในเราดีกว่าไหมทั้งที่เราสร้างได้ใช่ไหมครับก็ถ้าเรามีทางเลือกในเรื่องของพลังงานมากมายนะฮะมันสามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่แล้วนะฮะแต่จุดหนึ่งสิ่งที่เราต้องสร้างสมดุลให้ได้ก็คือว่าในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันมีทางเลือกอย่างอื่นซึ่งเราอาจจะไม่ชอบมานานอะไรพวกนี้นะครับคุณทินเรามีคณะกรรมการปรมาณูเพื่อสันติโอเคตั้งแต่ปี 2497 ครับทุกวันนี้เรายังไม่มีโรงงานไฟฟ้าปรมาณูเลยแม้แต่โรงเดียวนะครับเวียดนามเนี่ยอีกไม่เกิน7 ปีข้างหน้าเขาจะมี2 โรงนะครับพม่าไม่เกิน5 ปีข้างหน้าเขาจะมี2 โรงเล็กนะครับที่ถวายนะครับไม่ต้องพูดถึงประเทศอื่นนะฮะอินโดนีเซียขนาดว่าเขามีแนวแผ่นดินไหวเขาก็ยังคิดที่จะใช้ญี่ปุ่นก็มีญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะฮะทั้งที่เขาเจอแผ่นดินไหวมากกว่าเราก็คือ1นะฮะเขาส่งเสริมประสิทธิภาพของมนุษย์
มนุษย์ต้องไม่เออเลอร์ ครับ นะความรับผิดชอบต่อส่วนรวมสูง ครับ มันถึงจะรักษาผลกระทบสิ่งเหล่านี้ได้ ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเดินหน้าได้นะครับถ้าอยากจะทำแต่อย่าไปกลัวอดีต อดีตที่เรากลัวก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันเออเลอร์ เออร์เลอร์เนี่ยรวมไปถึงในเรื่องของอยากได้ส่วนต่างเยอะนะ ด้วยอะไรพวกนี้นะมันส่งผลหมดแหละ ชัดเจน นะฮะความโปร่งใสใน ครับ เรื่องของการบริหารอะไรต่างๆ แต่ที่สำคัญนะครับ ในฐานะที่เราเป็นประชาชน ครับ อย่าดูดายในปัญหาที่เป็นเรื่องของส่วนรวมและประเทศชาติ ครับ ใช้สิทธิ์ของท่านเต็มที่ได้ ครับ นะครับคณะกรรมการชุดไหนตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ติดตามได้ ครับ นะฮะอย่าให้มันหายไปตามสายลม สรุปได้ชัดเจนมาก ครับ สั้นๆ นิดเดียวคุณผู้ชมครับ ฝ่ายค้านอันดับหนึ่งเคลื่อนไหวอะไรบ้าง เอานี้จะหาว่าเราไม่ได้ติดตามเหรอเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราอธิบายอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ เราก็จับประเด็นนี้มาคุยกันนะฮะก็คือคนหลักๆของพรรคประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องน้ำมันในช่วงนี้นะครับหลักๆจะมี2ท่านด้วยกันคุณผู้ชมครับท่านแรกคืออาจารย์ต้น ท่านวีรยุทธ์การชูฉัตรนะฮะท่านรองหัวหน้าพรรคประชาชน แล้วก็คุณสุประโชคชัยศักดิ์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับซึ่งทั้ง2ท่านนี้ก็มีการ cross post ไว้ใน Facebook เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเดี๋ยวผมอ่านสั้นๆผมสรุปเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับท่านเขียนอย่างนี้นะครับบอกว่าในภาวะปกติในปี 2567 ถึง 2568 ค่าการกลั่นจะอยู่ที่ประมาณ1 บาท 70 สตางค์ถึง 2 บาท 30 สตางค์ต่อลิตรแต่เมื่อเกิดสงครามตะวันออกกลางค่าเฉลี่ยเดือนมีนาคมนะเฉพาะเดือนมีนาคมเนี่ยจากบาทกว่าๆ2 บาทกว่าๆอาจารย์ทรงฤทธิ์คุณผู้ชมมันพุ่งขึ้นไปอยู่ที่7 บาท 20 สตางค์นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับและล่าสุดเมื่อวันที่1 เมษายนคือเมื่อวานนี้ค่าการกลั่นดีดตัวสูงขึ้นไปอีกนะฮะขึ้นไปที่13 บาท 90 สตางค์ก็คือเกือบ14 บาทต่อลิตรอ่ะซึ่งถือว่าเป็นการพุ่งสูงหลายเท่าตัวแบบก้าวกระโดดแม้ค่าการกลั่นไม่ใช่กำไรสุทธิทั้งหมดแต่การที่ตัวเลขพุ่งสูงขนาดนี้รัฐบาลควรเข้ามาประเมินเก็บภาษีลาภลอยครับเก็บภาษีลาภลอยจากกำไรส่วนเกินหรือเขาเรียกว่า windfall tax ก็คือไปเก็บจากไหนล่ะเก็บจากโรงกลั่นสิครับต้องทำอย่างจริงๆจังๆอาจารย์ต้นบอกรวมถึงคุณสุประโชคด้วยนะครับซึ่งทั้งคู่ก็เน้นย้ำว่าภาษีลาภลอยไม่ใช่เรื่องผิดปกติในระบบทุนนิยมโดยมีการยกตัวอย่างนะครับว่าที่ EU สหภาพยุโรปเนี่ยมีการเก็บภาษีลาภลอยแบบเนี้ย windfall tax เนี่ยตั้งแต่ 33% บางประเทศถึง 80% เลยนะแล้วเอานำเงินนี่แหละไปช่วยเหลือประชาชนลดผลกระทบค่าครองชีพในช่วงวิกฤตพลังงานรัสเซียยูเครนเป็นต้นพูดง่ายๆก็คือพรรคประชาชนเขาบอกว่ามาตรการนี้ทำได้เลยเคยทำมาแล้วต่างประเทศทำได้เลยเพื่อที่จะดึงกำไรจากสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกลับคือมาดูแลประชาชนที่กำลังแบกรับราคาน้ำมันแพงครับคุณกรณ์จติกาวนิชท่านก็พูดเรื่องของ windfall tax ก่อนหน้านี้ในรายการเมื่อสัปดาห์กว่าๆแล้วเนาะที่ท่านมาในรายการหลายๆท่านก็พูดถึง windfall tax รวมถึงอาจารย์ต้นของพรรคประชาชนอันนี้มันสามารถทำได้ครับ แล้วควรทำก็ถ้าคิดถึงส่วนรวมมันก็ควรจะทำถ้าคิดถึงส่วนรวมควรจะทำแต่แนวทางนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการไม่เห็นด้วยครับซึ่งทางออกของคุณพิพัฒน์ซึ่งท่านให้สัมภาษณ์เองนะข้อมูลเพิ่มเติมฮะท่านบอกว่าควรใช้วิธีกู้เงินมาเติมให้กองทุนน้ำมันเพื่อนำไปพยุงราคาแทนเพราะเมื่อวิกฤตจบลงและราคาเข้าสู่ภาวะปกติกองทุนจะสามารถค่อยๆดึงเงินจากส่วนต่างราคากลับคืนมาใช้หนี้ได้โดยที่รายได้หลักของประเทศยังคงอยู่ครบถ้วนเพราะว่าถ้าคุณไปเก็บภาษีลาภลอยหรือไปตัดสรรพสามิตอะไรเนี่ยมันไปกระทบกับงบประมาณไม่ได้ฮะมันเงินมันเข้ากระเป๋าคนแล้วนะครับจากส่วนต่างจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าไปกู้เงินมันไม่ใช่ไปเอาเงินจากกระเป๋าของคนที่ได้ประโยชน์จากส่วนต่างโอเคมันก็คือหนี้สาธารณะที่ทุกคนต้องแบกด้วยกันจริงไหมครับเห็นชัด สั้นๆได้ใจความก็จริงๆที่ท่านพูดถูกต้องแล้วมันควรจะทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นครับจะได้ไม่ต้องไปพูดถึงภาษีลาภลอย windfall tax ใช่ไหมถ้าทำตั้งแต่ต้นก็ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ครับโอเคชัดเจนครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนิดนึงฮะอาจารย์นี่ฮะครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับนี่คือ Box Set Limited Edition นะครับ
สแกน QR Code หน้าจอสั่งซื้อได้เลยนะครับบ็อกเซตฉลองครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงครับเรามีไอเทมท่านี้ทั้งหมด3ไอเทมเป็นแรร์ไอเทมนะครับของดีจริงๆครับนี่ฮะเป็นเสื้อถกไม่เถียงผมบอกได้เลยพรีเมียมจริงๆนะครับอันนี้เราทำกับแกรนด์สปอร์ตเพราะฉะนั้นจากแกรนด์สปอร์ตรู้อยู่แล้วนะครับว่าของเขาดีอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะจริงๆเขาตั้งราคาขายเนี่ยมันเป็นเจอร์ซี่นะเป็นแนวเจอร์ซี่ฟุตบอลใช่ไหมที่ฮิตและนิยมนะทรงมันอะแนวแบบนี้นะและคุณภาพคือของดีราคาขายเขาตั้งอยู่ที่690นะแค่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยบางเบาใส่สบายแต่โหของดีเนี่ยอาจารย์สมฤทธิ์จับได้อาจารย์สมฤทธิ์เคยจับเนี่ยนี่ เย็นฮะ เย็นฮะนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่ 2 คือสติกเกอร์นะครับทินน้อยร้อยอาชีพนะครับเป็นสติกเกอร์ที่เอาหน้าผมมาใส่ติดเคสโทรศัพท์มือถือติดพวก iPad iPad นะคอมได้นะหรือติดหน้ากระจกนะแล้วแต่ท่านฮะบางคนอาจจะไปติดฝาโถปัสสาวะอะไรพวกนี้ได้หมดฮะได้หมดนี่นะครับเป็นร้อยอาชีพส่วนอีกไอเทมนี้นะครับอันนี้ของดีผมอยากแนะนำนะฮะนี่คือยาดมแล้วเถียงต่อได้ครับนี่คือยาดมถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีฮะอาจารย์ซึ่งเป็นเคสใส่ยาดมแล้วเราข้างในให้ด้วยนะครับจากอ้วยอโนสดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับแต่อยู่ในเคสของถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีแบบนี้เคสของดีแบบนี้ครับยาดมแล้วเถียงต่อได้นี่ฮะทั้งหมดนี้ครับอยู่ในกล่องบ็อกเซตสวยงามแบบนี้ครับนี่นะฮะอันนี้มีข้อความจากผมด้วยนะครับ799 บาทเท่านั้นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายบางส่วนก็เราก็จะมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรครับบริจาคให้กับมูลนิธิบ้านพระพรครับนี่ฮะลองดูนะครับสแกน QR Code มาแล้วก็ทีมงานบอกว่าถ้าอยากจะให้เขียนข้อมูลอะไรนะข้อความเพิ่มเติมบนกล่องบนอะไรนี่ก็บอกทางทีมงานมาได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คือกิฟต์บ็อกซ์ถกไม่เถียงของดีนะครับเอาละครับอาจารย์เรามาดูกันหน่อยโหวตเราถามว่าคือเราเพิ่งเริ่มโหวตเมื่อประมาณจบช่วงทีวีมาช่วงออนไลน์นะครับเราถามว่าคุณได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใดก็ไก่กระทบมากอยู่ที่ 82% เลยกระทบปานกลาง 14% นะครับกระทบน้อยอยู่ที่ 4% นะฮะคนโหวตเข้ามาประมาณสัก 6,300 โหวตขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่โหวตเข้ามาทุกข้อความที่ส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามได้ชัวร์เปล่าคนจากพรรคประชาชนมาออกรายการถกไม่เถียงแต่วันนี้ขอบคุณอาจารย์สมฤทธิ์มากนะครับทำให้เราได้เห็นอีกมิติหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเถื่อนนะฮะผมว่าถ้าอาจารย์รู้หน่วยงานรัฐจะไม่รู้เหรอไม่ทราบ อันนี้ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้ต้องคำตอบจากอาจารย์ ผมแค่ถามเป็นคำถามแล้วคุณผู้ชมมีคำตอบแล้วขอบคุณอาจารย์มากครับยินดีครับคุณทินทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ